นุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้เมื่อมีอาการไอมีเสมหะบรรเทาด้วยยาน้ำแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้อยากให้คุณผู้ชมลองตรวจสอบนะฮะกระเป๋าสตางค์ดูกันหน่อยนะฮะเพราะตอนนี้เหรียญ10กลายเป็นแรร์ไอเทมแล้วนะฮะมีคนตามหากันอยู่นะครับเพราะประเทศไทยเนี่ยทำไมเหรียญ10มันหายไปจากระบบจำนวนมากนี่เป็นการออกมาให้ข้อมูลจากกรมธนารักษ์นะครับอ้าวมันหายไปไหนแล้วครับเหรียญ10มันหายไปอยู่กัมพูชาแล้วครับแล้วก็สปป.ลาวด้วยนะฮะเขาบอกเฮ้ยสำหรับประเทศเขาในเหรียญ10นั้นมีค่านะเพราะเขาเอาไปทำไปแงะตรงกลางที่เป็นสีทองนะครับนี่ฮะวงในสีทองตัวนี้ทำจากอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับประกอบไปด้วยทองแดงอลูมิเนียมรวมถึงนิกเกิลนะฮะวงนอกสีเงินนะครับอันนี้ก็มีทั้งทองแดงและนิกเกิลนะครับแต่เข้าตรงกลางนี่แหละตรงทองอ่ะเอาไปใช้งานได้ครับจนทำให้ฝั่งเราเองนะครับก็ต้องเร่งผลิตเหรียญ10ขึ้นมาใหม่ในมุมเศรษฐศาสตร์เดี๋ยวก่อนนะไอ้ที่เราเสียเปรียบหรือเปล่ามันกลายเป็นบ้านเขาไม่ต้องทำอะไรนะขโมยเอาของเราไปแล้วก็ไปทำถามว่ามันไหลออกไปได้ยังไงล่ะครับพวกเหรียญ10เขาต้องมาวิเคราะห์กันต่อนะครับรวมถึงชายแดนร้อนระอุครับฐานกัมพูชาเขายิงปืน3นัดยิงปืน3นัดห่างจากฐานของทหารไทยแค่500 เมตรครับฝั่งไทยยิงมาแล้วยิงกลับไป5 นัดเป็นการเตือนและโลกออนไลน์ของกัมพูชาก็มีการแชร์เหมือนกันนะตะโกนฐานกัมพูชาตะโกนปรักปรำหาว่าไทยแอบวางทุ่นระเบิดเฮ้ยไทยวางทุ่นระเบิดแล้วทหารไทยก็ซัดกลับสวนเจ็บเลยนะฮะสวนแบบเจ็บจี๊ดบอกว่าเฮ้ยเรารักษาสนธิสัญญาออตตาวานะแล้วคุณล่ะเจ็บเลยนะฮะคุณผู้ชมส่วนการเมืองภายในของกัมพูชาคุณผู้ชมร้อนระอุไม่แพ้กันสมเด็จฮุนเซนเขาเรียกกันอย่างนี้นะครับแต่ผมขออนุญาตเรียกนายฮุนเซนนะฮะถูกวิจารณ์หนาหูว่าทำตัวเสมือนกษัตริย์เข้าไปทุกทีอยากจะเป็นคิงเหรอฮะจนเกิดกระแสข่าวลือหนาหูเช่นเดียวกันว่ามีกลุ่มทหารนอกแถวที่กบดานอยู่ในต่างแดนกำลังวางแผนก่อกบฏยึดอำนาจจากฮุนเซนครับเรื่องนี้มีมูลจริงแค่ไหนเท็จแค่ไหนเจาะลึกกันนะครับคุณผู้ชมรวมถึงภัยความมั่นคงระดับโลกเมื่อสื่อยักษ์ใหญ่ของโลกอย่างรอยเตอร์แฉยับบอกว่าเจ้าสัวเขมรระดับออกยาปล่อยตึกหรูให้กับทุนจีนเทาเนี่ยเช่าเดือนละ7 ล้านบาทนะเดือนละนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อทำเป็นฐานแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ลวงโลกครับและโยงใยไปถึงกระบวนการค้าอวัยวะเถื่อนข้ามชาติโดยสื่อญี่ปุ่นเปิดโปงบอกว่ามีลูกค้าชาวญี่ปุ่นเนี่ยบินลัดฟ้าไปผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะก็คือไตนี่นะครับที่โรงพยาบาลของพนมเปญในกัมพูชาโดยมีแพทย์คนจีนเป็นผู้ผ่าตัดให้จริงเท็จแค่ไหนไม่ยืนยันแต่มาวิเคราะห์กันนะครับ2 ท่านคู่ขวัญของรายการจริงๆเพราะว่าแฟนรายการเนี่ยเรียกร้องอยากให้เวลาพูดถึงกัมพูชาอยากให้2 ท่านนี้อาจารย์2 ท่านนี้มาเจอกันทุกเทปที่มีเรื่องกัมพูชานะครับเพราะฉะนั้นขอแนะนำสุภาพสตรีก่อน Ladies First นะครับคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับดร.ชิตตะวันชนะกุลครับสวัสดีครับอาจารย์ครับส่วนอีกท่านนึงท่านสุภาพบุรุษครับนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญกลุ่มประเทศลุ่มน้ำโขงนะครับอาจารย์ทรงฤทธิ์พลเงินครับสวัสดีครับอาจารย์ครับขอบคุณอาจารย์ทั้ง2 ท่านนะฮะเขาบอกว่าเป็นคู่ขวัญของประจำรายการถกไม่เถียงนะครับเอาละคู่โหดนะคู่โหดด้วยโหดแบบเจ็บจี๊ดเลยนะอาจารย์ชิตตะวันคู่โหดเพราะฉะนั้นกัมพูชาผมเชื่อว่าชาวกัมพูชานะครับมีบางส่วนที่ติดตามรายการนะฮะแต่ที่แน่ๆก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับทางรัฐบาลของกัมพูชาก็ติดตามรายการถกไม่เถียงเพราะเคยถูกเอาไปแอบอ้างเวลาเข้าทางเขาจะเอาเราไปแอบอ้างแล้วบอกเห็นไหมสื่อไทยยังพูดอย่างนี้เลยยังพูดอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับแต่หลังๆเนี่ยเขารู้สึกไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่มันเข้าเนื้อมันเข้าเนื้อมาเข้าตัวเกินไปเอาเรื่องแรกก่อนนะครับอาจารย์ชิตตะวันเหรียญ10หายออกจากระบบอันนี้เป็นเรื่องใหญ่หรือเปล่าแน่นอนผมว่าเป็นเรื่องใหญ่เพราะเราต้องมาผลิตเองนะถูกต้องไหมครับคืออย่างนี้ฮะกรมธนารักษ์ออกมาเปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจบอกว่าเหรียญ10 บาทที่เราใช้กันอยู่ในประเทศเนี่ยมันหายออกจากระบบจำนวนมากมันไม่ได้หมุนเวียนในการจับจ่ายใช้สอยภายในประเทศนะฮะอย่างที่มันควรจะเป็นถูกต้องไหมครับแต่มันหายไปไหนล่ะครับคุณผู้ชมหลายคนก็ได้คำตอบนะมีคอมเมนต์เวลาข่าวนี้ออกมาก็บอกเฮ้ยก็ไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้านไงสปป.ลาวไงรวมถึงกัมพูชาทำให้กรมธนารักษ์นะฮะต้องเร่งผลิตเหรียญ10รุ่นใหม่เข้ามาทดแทนส่วนที่ขาดหายไปอย่างต่อเนื่อง
อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เหรียญ10หายไปนะครับก็เพราะว่าไอ้ตู้หยอดเหรียญต่างๆทั้งตู้กดน้ำเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญในประเทศเหล่านั้น สามารถหยอดเหรียญ10 บาทของไทยเนี่ยมันได้พอดีเลยทำให้ความต้องการเหรียญไทยไปใช้งานจริงในประจำวันเนี่ยมันสูงขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านตอนแรกเห็นข่าวนี้ก็ผ่านๆนะอาจารย์ด้วยความเคารพเราก็ผ่านๆไม่เท่าไหร่หรอกแต่พอมาเจอคอมเมนต์เสร็จว่าเฮ้ยคอมเมนต์กันอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยมันอยู่ที่กัมพูชาภาครัฐไม่รู้หรือไงมันจริงไหมครับเหรียญ10ของเราไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้านขนาดนั้นจริงหรือเปล่าอาจารย์พอมีข้อมูลไหมครับนักเศรษฐศาสตร์ค่ะเริ่มต้นก็ต้องบอกว่าทางประเทศลาวเนี่ยปกติเขาใช้เงินไทยในการซื้อขายแลกเปลี่ยนอยู่แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าเงินกีบเนี่ยมันไม่มีค่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการซื้อขายแลกเปลี่ยนเขาก็ใช้เงินไทยเงินบาทแล้วคราวนี้เงิน10เนี่ยมันที่มันเป็นประเด็นก็เพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้คุณทินพูดมาก็คือว่าไอตัวสีเงินทองที่อยู่ตรงกลางของเหรียญ10วงในที่เป็นสีทองใช่มันทำจากอลูมิเนียมบรอนซ์ซึ่งตรงเนี้ยพอมันเอามาแปรสภาพเอามาหลอมใหม่เนี่ยก็สามารถทำเป็นเครื่องประดับขึ้นมาได้ ก็หมายความว่ามูลค่าที่เขาจะได้มาจากเงิน10ของเราเนี่ยโอเคเวลาเขาเอาไปก็อาจจะเวลาแลกเหรียญเก็บไปหรือจ่ายให้แม่ค้า12 บาทแล้วเขาก็ได้เงินเหรียญ10ไปแต่เวลาเอาไปถึงประเทศลาวไปถึงประเทศกัมพูชาถ้าเอาไปหลอมแล้วเนี่ยมูลค่าของสินค้าที่ได้แปลออกมาเนี่ยมันมีมูลค่าสูงกว่าเงินที่เขาจ่ายไปมันเพิ่มขึ้นอย่างมากนะคะซึ่งประเด็นนี้ทางรัฐบาลไทยถ้าจะบอกว่าปัญหาอย่างนี้เราก็ต้องแก้โดยการที่โรงกษาปณ์ก็ต้องพิมพ์ก็ต้องทำเหรียญ10เพิ่มขึ้นซึ่งตรงนี้ก็คงไม่ใช่วิธีการแก้ที่ถูกจุดวิธีการแก้ที่ถูกจุดก็คือว่าแทนที่เราจะเอาตรงนั้นเป็นเหรียญ10เราก็เปลี่ยนมันเป็นเหรียญ500 บาทซะให้มันตรงกับมูลค่าที่มันควรจะเป็นหรือไม่ก็เหรียญพันไปเลยเหรียญ500 บาทเหรียญบาทไปถึงขั้นนั้นเลยจาก10โดดไปเหรียญ500 บาทเลยเพราะปกติเวลาเขาเอาไปแปลเป็นมูลค่าใช่ไหมคะไปทำเป็นเครื่องประดับมันมีมูลค่าขนาดนั้นมันมีมูลค่าสูงคืออย่างน้อยมันก็ไม่ใช่10 บาทใช่ไหมคะแต่คราวนี้เมื่อเรารู้ปัญหาตรงจุดนี้แล้ววิธีการแก้ง่ายที่สุดก็คือเอาให้มูลค่ามันสูงขึ้นนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นเวลาเขาจะมาแลกอะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้เงินที่มากขึ้นใช่ไหมคะได้สัดส่วนเท่ามันก็จะไม่ใช่ให้แบบแบบประเทศไทยก็ต้องแบบพิมพ์เหรียญเพิ่มขึ้นอันนี้แสดงว่าเราเสียเปรียบเลยถ้าอย่างใช่อันนี้คือหมายถึงว่าเราต้องเสียกระบวนการผลิตมันก็มีต้นทุนการผลิตเราก็ต้องไปเอาแร่อลูมิเนียมบอนซ์โน่นนี่นั่นที่มาทำใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนว่าตรงเนี้ยเหมือนเงินของเราเนี่ยหรือมูลค่าของสินค้าแร่ของเราเนี่ยมันออกไปที่สปป.ลาวแล้วก็ไปที่ประเทศกัมพูชาโดยที่เราเนี่ยของมันหายไปเลยแต่เราได้กลับมาแค่10 บาทคูณแค่ตัวเลขที่มันน้อยมากๆอันนี้คือวิธีการแก้แต่คราวนี้ถามว่าในกรณีของประเทศไทยเนี่ยเขาก็บอกว่าต่อไปมันก็จะเป็นสังคมไร้เงินสดแล้วแบบนี้ก็ไม่ต้องใช้เหรียญ10แล้วก็ได้อันนี้ก็จะมีเสียง cashless society ใช่นะคะเขาก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาแต่ก็ต้องบอกว่าในประเทศในต่างประเทศเนี่ยเช่นในกรณีของสวีเดนในกรณีของเดนมาร์กเนี่ยซึ่งปกติเนี่ยเขาเป็นสังคมไร้เงินสด 90% เนี่ยแต่ว่าตอนนี้เขาพยายามที่จะกลับมาสู่เงินสดเพราะว่าอะไรเพราะเขาบอกว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดไซเบอร์แอทแทกก็คือการโจมตีด้วยทางไซเบอร์ซึ่งเวลามันเกิดสงครามขึ้นมาหรือเหตุการณ์ที่มันไม่คาดฝันขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าทางร้านค้าจะต้องสำรองเงินสดไว้ธนาคารกลางเนี่ยค่ะจะกำหนดเลยเพราะฉะนั้นในตรงนี้ก็มองว่ากรณีของประเทศไทยก็เช่นเดียวกันเราอาจจะพยายามที่จะเป็นสังคมไร้เงินสดแต่จริงๆแล้วมันจะมีความจำเป็นที่เราจะต้องใช้เงินสดอยู่และวิธีการที่เราจะแก้ถ้าเป็นเหรียญ10เนี่ยเราก็เพิ่มมูลค่ามันซะค่ะเพราะฉะนั้นไปดูคอมเมนต์บางคอมเมนต์นะฮะที่เขาบอกว่ารัฐบาลไม่รู้เหรอว่าเหรียญ10ไปไหนมันไปหนีมาตั้งนานแล้วอาจารย์ทรงฤทธิ์จริงเท็จผมไม่แน่ใจนะฮะแต่เขาเขียนอย่างนี้นี่เขมรเอาไปทุบเนี่ยทำเครื่องประดับแยกขายราคาถูกกว่าไปซื้อแร่มาผลิตนะครับขอบคุณทีมงานฮะตัวหนังสือมันเล็กมากแต่ว่าผมพยายามนะเบิ้งอยู่เบิ้งบ่เห็นเด้อเนี่ยเขมรเอาไปทำรูปพรรณทำมานานแล้วอย่างนี้หรือเขมรเอาไปอะไรเนี่ยตอกแกนกลางออกครับทำไมรัฐบาลอะไรนะตาบอดตลอดอุ้ยอาจารย์มันจริงไหมอาจารย์ทรงฤทธิ์มันเป็นไปตามมูลค่าที่มันเปลี่ยนไปครับคือเราใช้เหรียญดีไซน์นี้ก่อนคนอื่นในโลกนะตอนเราออกมาแรกๆเนี่ยยุโรปยังไม่ได้มียุโรปก็สไตล์นี้เลยเขาเรียกว่าเหรียญ1 ยูโรใช่ยูโรจะเป็นจำได้ไหมยุโรปเขาบอกว่าขอให้ไทยยกเลิกได้ไหมเพราะเราแค่10 บาทของเขามันยูโรหนึ่งตอนนั้นมัน50-60ใช่ไหมก็บอกว่าให้ไทยยกเลิกได้ไหมเพราะของไอเนี่ยมันแพงกว่าแต่ก็คือว่าคือถ้าเราพบเหรียญ10เราไปเนี่ยเราไปใช้ที่ยุโรปได้เลยในสมัยนั้นนะครับแต่ทุกวันนี้อย่าลืมนะฮะว่าแร่มันแพงขึ้นตามทองค
ทองคำขึ้นก็จะฉุดเงินทองแดงทองเหลืองอะไรพวก ตาม นี้ ขึ้ ขึ้ น น ไป ไปเรื่อยนะฮะหรือแม้กระทั่งผมเทียบอย่างนี้ก็ได้ ครับ นะสมัยก่อนใครมีแอร์บ้านเก่าๆอยากให้รื้อเสียค่ารื้อได้วยซ้ำนะแต่ทุกวันนี้คุณทินรู้ไหมว่าเขาไปขอซื้อไม่คิดค่ารื้อ เพราะ ข้างในมันมีแร่ธาตุเต็ม นี่เอาไปใช้ต่อได้ ใช่ไปดึงส่วนนั้นส่วนนี้ออกนะครับมันสามารถที่เอาไปหลอม หรือแม้กระทั่งไอ้พวกชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์เก่าๆไอ้พวกฮาร์ดดิสก์อะไรพวกเนี้ยมันจะมีส่วนของทองอยู่นะครับมันก็เป็นไปตามตลาดใช่ไหมครับทองคำทุกวันนี้บาทละเท่าไหร่นะ7-8 หมื่น เนี่ยผมกำลังจะเช็คอยู่พอดีเลยว่าทองวันนี้เท่าไหร่ล่ะตอนแรกเพราะตอนแรกมันลงมาใช่ไหมฮะมันขึ้น70,000 กว่าแล้วลงมา60,000กลางๆแล้วก็ลงมาอีกแล้วพอล่าสุดนี่ ใช่ อิหร่านโดนอีก ใช่ ทรัมป์ก็บอกว่าจะโจมตีจนกว่าเขาพอใจอ่ะเอ้าตกลงสันติภาพมันไม่มีจริง ท้องก็ขึ้นมาอีกน้ำมันก็ขึ้นมาอีกอ่ะเชิญฮะอาจารย์ ผมเห็นคนหนึ่งเขารับซื้อไอ้โทรศัพท์เก่า พวกมือถือรุ่นเก่าๆเนี่ยโละเนี่ยเดิมก็คือช่างกิโลขาย ทุกวันนี้เขาบอกว่าเขามีอยู่ประมาณ5 ล้านชิ้น5 ล้านชิ้นเนี่ยเขาจะประมูลขาย50 ล้านบาทคิดดูนะฮะเพราะว่าข้างในมันมีทอง มัน ค ทอง ำเพราะทองคำมันขึ้น ครับ มันก็จะดึงพวกแร่ธาตุอย่างอื่นขึ้น ขึ้นตามไปด้วย นะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันจะมีแร่เอิร์ธมีอะไรอยู่ข้างใน ครับ การสะสมพวกนี้มันคือเงินก้อนใหญ่นะครับส่วนเหรียญ10เนี่ยแน่นอนว่าในลาวสมัยก่อนคือลาวไม่เคยใช้เหรียญนะครับไม่เคยใช้เหรียญเพราะว่าโทรศัพท์ระบบของเขาเนี่ยมันคืออนาล็อกนะครับแล้วไม่มีตู้โทรศัพท์ แต่พอใช้โทรศัพท์เนี่ยเขาเป็นดิจิทัลเลยนะฮะมันก็เลยต้องใช้ปุ่มใช้การ์ดใช้อะไรเนี่ยก่อนนะเขาใช้ 3G ก่อนเรานะที่ลาวกัมพูชาด้วยกัมพูชาเนี่ยใช้มือถือแบบดาวเทียมตั้งแต่ปี 1991 ครับ นะฮะพอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บแต่ทำไมเหรียญมันสมัยก่อนไม่มีใครสนใจ เพราะเอาไปมันก็ไม่รู้จะใช้ตรงไหน คนลาวไม่รับเหรียญด้วยนะฮะเวลาเขาไม่รู้จะไปใช้ยังไงนะครับขอเป็นธนบัตรกัมพูชาเช่นเดียวกัน ยิ่งกัมพูชาเนี่ยใช้เงินได้ทุกสกุล ฝากเงินได้ทุกสกุลไปดูเลยฮะที่ประเทศเหล่านี้นะฮะสามารถที่จะฝากเงินสกุลอื่นๆได้นะฮะทั้งลาวทั้งกัมพูชานี่แหละพอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บไอ้เหรียญพวกนี้ในอดีตไม่สำคัญ ครับ แต่มันสำคัญก็คือว่าอย่าลืมว่าคอสที่เราผลิตตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยมันราคามันต่ำเตี้ยมากแต่ตอนนี้มันขนาดนี้ก็เอาไป10 บาทแล้วแค่ไปแยกธาตุแล้วหลอมมันแล้วแยกมันออกมันก็กำไรเหลือเฟือนะ ตอนนี้เราก็เสียเปรียบถ้าในมุมของเศรษฐศาสตร์มุมของเศรษฐกิจนี่คือเราเสียเยอะนะ เสียเยอะสิครับก็เพราะว่าไอ้เหรียญที่เราใช้เนี่ยถ้ามันหายไปจากระบบคือแร่ธาตุที่เราคือถ้าเราเทียบในอัตราปัจจุบันเราขาดทุนนะฮะพอเราขาดทุนเสร็จปุ๊บมันก็เลยทำให้ถ้าเราจะปั๊มออกมาใหม่แล้วเชื่อเหรือว่ามันจะไม่หายออกไปอีกก็เดี๋ยวก็หายไป เดี๋ยวก็ไปอยู่ที่ ใช่ ประเทศข้างๆยกเว้นจะเปลี่ยนเป็นระบบเหรียญพลาสติกแล้วอย่างนั้นคุ้มน่าสนใจนะนะครับอย่างอาจารย์ชิตวันพูดก็คือให้อยากได้ราคาแพงก็เหรียญพวกนี้ให้มันเป็นเหรียญหายากไปเลยนะฮะใช่ไหมทุกวันนี้ก็รูดบัตรอยู่แล้วนะฮะมันมาทดแทนอยู่แล้วแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องไปเพิ่มคอสในการผลิตเหรียญจริงครับพอบอกว่าก็จะให้มันเป็นเหรียญหายากไปเลย ก็เลยขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะคุณผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับมูลค่าเหรียญ10 บาทในตลาดนักสะสมนะคุณผู้ชมเหรียญ10เริ่มใช้ครั้งแรกในปี 2531 นะครับแต่รุ่นที่นักสะสมตามหาคือรุ่นปี 2533นี่ฮะ2533 ตรงนี้ซึ่งเขาบอกว่าผลิตออกมาเพียง100 เหรียญเท่านั้นนะครับปี2533เนี่ย100 เหรียญเท่านั้นว่ากันว่านะครับตอนนี้มูลค่าเนี่ยเขาประมูลกันนะหลักล้านบาทแล้วนะครับเหรียญหนึ่งเนี่ยประมาณล้านบาทแล้วนะฮะที่เขาประมูลกันเพราะมันมีจำนวนจำกัดมีแค่100 เหรียญซึ่ง100 เหรียญเนี่ยเข้าใจว่ามีบางส่วนไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะครับเพราะเหมือนออกไปโชว์เคสที่ประเทศนู้นประเทศนี้ประเทศนั้นในประเทศไทยเองจริงๆอาจจะมีประมาณสัก40 หรือ 50 เหรียญอะไรประมาณนี้ถ้าอยู่ประเทศไทยนะครับแล้วมีความคิดมีแนวคิดว่าจะเอาออกมาประมูลด้วยซ้ำเนี่ยฮะเหรียญ10หายากปี 2533เอาละคุณผู้ชมฟังตรงนี้ดูนะฮะก็อาจจะไม่มีความจำเป็นต้องนั่งปั๊มผลิตเหรียญ10ใหม่ถ้ามันหาออกจากระบบก็หาวิธีการในการดูแลตรงนี้เพราะไม่งั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายในการปั๊มอาจจะแพงกว่ามูลค่าของเหรียญซะด้วยซ้ำใช่ไหมฮะอย่างที่อาจารย์ชิตวันถ้าจะลักลอบเนี่ยตรวจง่ายเพราะมันเป็นโลหะ
นะครับก็วิธีก็คือทุกด่านเนี่ยมีเอ็กซเรย์อยู่แล้ว แหม ก็ อาจารย์ จริง แหม ยกเว้นทำเป็นขบวนการก็ทำเป็นไม่เห็นก็หิ้วกันไป น่าจะเป็นอย่างนั้นนะขบวนการในการ ทุจริตของประเทศไทย ก็ขนาดเรื่องตัวคนตัวใหญ่ๆ เขายังบอกว่าแรงงานกัมพูชายังเข้ามาในประเทศไทยได้ จ่าย 8,000 บาทนะคะ อันนี้ตามข่าวเลย แต่อันนี้มันเหรียญเล็กๆอ่ะมันคงไปง่ายกว่าใช่ไหมคะ นี่เหรียญหนึ่งอ่ะ นี่อาจารย์คว้ามาเลยนี่เหรียญ10นี่อย่างนี้เลย เนี่ย นะ อันนี้ออกมาใหม่ นี่ใหม่อัน เห็ นี้ นไหมครับ เพราะว่ามันหายไปจากระบบ อันนี้ ใช่แล้ว เอา ต้องพิมพ์ เนี่ยปั๊มออกมาใหม่ ต้องปั๊มออกมาใหม่ เพราะฉะนั้นก็ต้องคิดใหม่นะฮะแทนที่เราจะปั๊มพอปั๊มออกมาอย่างนี้มันก็หายไปอีก ถ้าเราไม่ป้องกัน ครับของอาจารย์นี่คือพุทธศักราช 2569 ครับ ก็ออกมาใหม่ อันนี้ล่าสุดเลย ใช่ นะครับคุณผู้ชม เพราะว่าไปธนาคารเขาให้เมื่อเช้านี้ เอานุ๊กไม่ได้ให้ผมแล้วนะ โชว์ เอาละเรื่องของเหรียญประมาณนี้นะคุณผู้ชม แต่ไปที่เรื่องของชายแดนหน่อยนะฮะฐานกัมพูชาเหิมเกริมหนักฮะยิง 3 นัด ยิง 3 นัดนะครับเพื่อที่จะเหมือนข่มขู่เราหรือเปล่าห่างจากฐานเราแค่ 500 เมตร แต่ปรากฏว่าทหารไทยก็ต้องสวนกลับสิฮะคุณยิงมาขนาดนี้ เราสวนกลับไป 5 นัด และยังมีความพยายามในการใส่ร้ายป้ายสีปรักปรำบอกว่าเราเนี่ยเข้าไปวางทุ่นระเบิดนะฮะถ่ายคลิปวิดีโอแล้วฟ้องชาวโลก แต่เจอทหารไทยสวนกลับด้วยคำพูดแบบเจ็บปวดมากพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับติดตามครับ ทุกฝีมือล้วนมีคุณค่า ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยชุมชน ด้วยการสนับสนุนสินค้า จากศูนย์ส่งเสริมอาชีพคนพิการ ผ่านกระบวนการตัดเย็บที่ได้มาตรฐาน พิถีพิถันในทุกขั้นตอนผ้าคละลาย มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่ซ้ำใคร สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่ เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ทำไมกลิ่นเหม็นอย่างนี้เนี่ย กลิ่นเหม็นแบบนี้ต้องจัดการด้วย Apps Urinol Apps Urinol ดับกลิ่นโถปัสสาวะเพื่อรสนิยมและภาพลักษณ์ที่ดีให้ห้องน้ำของคุณ ส่งตรงจากสวนเพชรบุรีถึงบ้านคุณ กับกล้วยหอมทองเกรดพรีเมียมระดับส่งออกมาตรฐาน GI ผลใหญ่เปลือกบาง กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ อยากทานแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป 2 แบรนด์ดัง การันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณ แดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคาย และวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานี คัดสรรสินค้าตัวท็อปพร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่ สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ อยากทานแหนม สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส แก้ลมวิงเวียน ยาหอมเม็ดซองแดง เวชพงศ์โอสถ หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปกลับมาต่อนะครับถกไปเถียงครับ อยู่กับอาจารย์ทรงฤทธิ์นะอาจารย์ชิตตะวันนะครับคุณผู้ชมครับ ไปดูกันหน่อยเหตุการณ์นี้นะครับเขาบอกว่าเมื่อวานนี้ช่วงเวลาประมาณ 16:30 นาทีโดยประมาณ คุณเล็กวาสนานานุ่วมนะผู้สื่อข่าวสายทหารอาวุโสของเราโพสต์ Facebook รายงานข่าวบอกว่าทหารไทย ยิงเตือน 5 นัด หลังทหารเขมรเนี่ยยิง 3 นัดห่างจากฐานของทหารไทยประมาณ 500 เมตรเท่านั้น อยู่แถวช่องเหว ระหว่างปราสาทคณากับปราสาทตาควายนะครับนี่คือโพสต์ของพี่เล็กวาสนานะครับขณะที่กองทัพภาคที่ 2 ชี้แจงผ่าน Facebook บอกว่า 15 กรกฎาคม ปี 69 เวลา 7:30 นาทีได้ยินเสียงปืนเล็ก เป็นปืนเล็กยาว 3 นัด จากฝั่งกัมพูชาบริเวณพื้นที่ช่องเหวจังหวัดสุรินทร์โดยทหารได้ยิงเตือนกลับไป 5 นัด ฝ่ายไทยปลอดภัย ฝ่ายกัมพูชาไม่มีการตอบโต้ สถานการณ์กลับสู่สภาวะปกติ อาจารย์เล่นเกมกันแล้วป่ะเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไป เขายิงมาเรายิงกลับเงียบ พอสักพักผ่านไปเขายิงมาเรายิงกลับเงียบ เราต้องอยู่กับการที่ถูกเขาเรียกว่าอะไรนะยุยงอย่างนี้ตลอดหรือเปล่าอาจารย์ชิตตะวันอาจารย์ลงพื้นที่ไปก็ค่อนข้างบ่อย ค่ะ ฐานกัมพูชาทำอย่างนี้กับเรา ก็ทำมานานแล้วนะคะ เริ่มต้นก็คือตั้งแต่ที่ศาลโลกเนี่ยตัดสินให้ปราสาทพระวิหารเนี่ยเป็นของกัมพูชา ครับ แต่คราวเนี้ยพื้นที่รอบๆเนี่ย
ศาลโลกไม่ได้ตัดสิน เพราะฉะนั้นพื้นที่รอบๆ ไม่ว่าจะเป็นวัดแก้วแล้วก็ที่อื่นๆเนี่ยมันก็ยังเป็นอธิปไตยของประเทศไทย ครับ นั่นเองแต่คราวนี้กองกำลังกัมพูชาก็รุกคืบเข้ามา คราวนี้มันก็ต้องยอมรับกันว่ารัฐบาลไทยหลายยุคที่ผ่านมาก็อาจจะปล่อยปละละเลยนะคะทำให้กองกำลังกัมพูชาเนี่ยได้ใจ คราวนี้พอได้ใจมันก็เหิมเกริมทำเรื่องอื่นๆ แล้วก็คิดว่าประเทศไทยกองทัพประเทศไทยเนี่ยยังไงก็จะทำตามเดิมก็คือไม่ผลักดัน ไม่ตอบโต้ แล้วก็ไม่ตอบโต้ประเทศกัมพูชาแม้ว่าประเทศกัมพูชาจะทำยังไงกับประเทศไทยก็ตามนะคะแต่คราวนี้ที่อยากเรียนก็คือถ้าเกิดเราดูข่าว ครับ เมื่อเช้านี้ ฮะ ก็คือเมื่อวานนี้ ฮะ ทางกองทัพภาคที่2บอกว่าได้มีการคุย RBC กับฝ่ายเขมรใช่ไหมคะแล้วก็ได้ผลออกมาเป็นนิมิตหมายที่ดี อันนี้คือที่ฟัง แต่คราวนี้วันนี้ ฮะ กระทรวงกลาโหมของกัมพูชา ครับ ออกมารายงาน บอกว่าเนี่ยคุยกันแล้วได้ยังไงบอกว่าให้กองทัพไทยเนี่ยไปเตือนทหารตัวเอง ไร้วินัย พูดจาไม่โอเค ยิงปืนเข้ามา อันนี้คือกระทรวงกลาโหมเขมรออกมาแถลง อย่าบอก วัน นะ นี้ ว่าเป็นมาลีสัวเจียตาเป็นคนออกมาพูด อันนี้อ่านข่าวไม่แน่ใจเป็นใครนะเขาบอกเป็นกระทรวง โอเค กระทรวงกลาโหม อ่าน นะคะ ๆ ก็คือพูดง่ายๆคือเมื่อวานประเทศเราบอกเป็นนิมิตหมายที่ดีมีหลายประเด็น ฮะ แต่วันนี้เขาบอกมาเลยเนี่ยอย่านะ พูดจาไม่โอเคนะกับทหารเขมร แล้วก็ไปเตือนทหารของตัวเองนะ อย่ายิงมาพูดจาให้ โย มี นเราเท่านั้นโยน รู้จักอะไรควรอะไรไม่ควรพูดง่ายๆใช่ไหมคะคราวนี้พอฟังแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเอ๊ะประเทศไทยเป็นอะไรเป็นเมืองขึ้นของเขมรหรือไงทำไมมาสั่งโน่นสั่งนี่เราจะพูดอะไรเนี่ยในอธิปไตยของประเทศไทยเนี่ยพูดได้ทั้งนั้นแหละทหารไทย อยากจะพูดอะไรก็พูด เพราะประเทศไทยเนี่ยไม่รุกรานประเทศไหนอยู่แล้ว อย่างวลีรักสงบคนไทยรักสงบ แต่รบไม่ขลาดถ้าเขมรยิงมาวันหนึ่งเดี๋ยวก็จะโดนจัดหนักนะคะจากกองทัพไทย หมายถึงว่าถ้าไม่หยุดพฤติกรรมดังกล่าว แต่คราวนี้ก็เลยอยากจะเรียนอย่างนี้ค่ะว่า คือทางฝั่งประเทศไทยเนี่ยคือเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนจิตใจดีใช่ไหมคะก็มองว่าเราจะแสวงหาสันติภาพด้วยการพูดคุยกับประเทศกัมพูชา แต่ก็ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยมีประวัติเราเคยคุยกันมาหลายครั้งนะคะว่าประเทศไทยเนี่ยช่วยเหลือประเทศกัมพูชา คนกัมพูชามาอย่างยาวนาน แต่ว่าประเทศกัมพูชาโดยเฉพาะโดยการนำของฮุนเซนเนี่ยไม่เคยที่ซาบซึ้งบุญคุณ แต่ก็ทำพฤติกรรมเนรคุณเสมอมา เราช่วยยังไงบ้างนะคะช่วยหลายอย่างก็คือที่ได้คุยกับคุณทิน แล้วก็ทุกท่านก็ทราบดีก็คือว่าในช่วงที่มีการรบกันของเขมร3 ฝ่าย ครับ ใช่ไหมคะพวก ใช่ครับ ชาวเขมรจำนวนมากมายเนี่ยหนีตายหัวซุกหัวซุนเข้ามาในพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้ว อาจารย์ย้ำอีกพูดอีกฮะพูดอีกฮะ เพราะว่าอยากจะให้ชาวกัมพูชาได้ยินเรื่องราวนี้ท่านบางคนอาจจะไม่เคยได้รู้มาก่อนนะ ไม่เคย ว่าเราช่วยเขายังไง รู้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์จัดแล้วเดี๋ยวผมให้อาจารย์สมฤทธิ์จัดอีกรอบหนึง เชิญต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือประเทศไทยราชอาณาจักรไทยเนี่ยก็ให้ที่พึ่งพิงตามหลักมนุษยธรรม แล้วคราวเนี้ยก็คือองค์การสหประชาชาติผลักดันออกไปละ 300,000 คน ครับ แต่มีพวกที่บอกว่ายังอยากอยู่ประเทศไทยต่อ ประเทศไทยก็ใจดี ฮะ ให้อยู่ต่อแต่อยู่ต่อก็อยู่ต่อในฐานะลูกหลานของผู้ลี้ภัยในอดีตใช่ไหม ครั คะ บ แต่คราวเนี้ยก็มาบอกว่าอยากครอบครองปรปักษ์แผ่นดินไทยที่เราเคยคุยกันไป คราวที่แล้ว แต่ไม่ว่าอยากครอบครองขนาดไหน ต่อให้อยู่มาเป็นพันปี ก็ยังมีสถานะแผ่นดินตรงนั้นบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วก็ยังมีสถานะเป็นแผ่นดินไทยอยู่ดี อันนี้ยังไม่นับรวมถ้าเรายังจำกันได้เมื่อปี 2546 ก็คนเขมรก็ได้มีการเผาสถานทูตไทยในกรุงพนมเปญ ครับ ใช่ไหมคะทั้งที่ประเทศไทยเนี่ยช่วยเหลือกัมพูชามาทุกอย่างเลย อันนี้ยังไม่นับรวมที่ถ้าเราจำกันได้ก็คือมีทหารเขมรเนี่ยจากฮุนเซนเนี่ยสั่งมาให้เข้ามาในประเทศไทยมาแทรกแซงการเมืองของประเทศไทย แล้วก็มีการฆ่าทหารไทยด้วยนะคะอันนี้คือประวัติที่ผ่านมาคราวเนี้ยถามว่าแล้วทำไมน่ะไปประชุมทำไม RBC หรือ GBC หรืออะไรก็แล้วแต่ทำไมไม่ประเทศไทยเนี่ยหมายถึงประเทศไทยไม่จำหรือว่าเขมรคนเขมรเนี่ยมีพฤติกรรมเช่นไรใช่ไหมคะไม่เคยสำนึกบุญคุณของประเทศไทยเพราะฉะนั้นไปคุยกันอีกมันก็อย่างนี้ยค่ะเมื่อวานเราบอก เพ ว่า ราะฉะนั้นอาจารย์จะบอกว่านี่มันก็จะเป็น มันก็จะ ว วน ง ลูป จรวนอย่างนี้ไปเรื่อย เมื่อวานประเทศไทยบอกว่าโอ้โหเป็นนิมิตหมายที่ดี ๆแต่วันนี้ วันนี้กลาโหมบอกว่าเธอไปบอกทหารเธอนะ อย่าไร้วินัยเหมือนเราเป็นเมืองขึ้นของประเทศกัมพูชาครับ อาจารย์ทรงฤทธิ์มันก็คือหนังเรื่องเดิมฉายซ้ำๆซีนเดิมๆพล็อตเดิมๆไปเรื่อยๆ การลงนามหยุดยิงไม่มีจริงในโลกใบนี้ ก็บอกหลายครั้งแล้วฮุนเซนเจ้าเล่ห์ งั้นเราไม่ต้องคุยเลยไหมฮะอย่างที่อาจารย์ชิตวันบอกไม่ต้องมาคุย RBC อ่า JBC อะไรไม่ต้องคุย GBC ไม่ต้องคุย ก็ได้ความเจ้าเล่ห์ไงคุณทินแล้วก็แต่อย่าลืมนะฮะว่าในระดับผู้ปฏิบัติที่อยู่ท้องถิ่นเนี่ยเขามีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันอยู่
นะครับแต่คนสั่งการเนี่ยมันอีกสเต็ปหนึ่งมันอีกเลเวลหนึ่ง อีกระดับหนึ่ง นะครับจำได้ไหมกรณีที่ไปจับอึ่งแล้วโดนจับนั่นแหละที่เขายอมปล่อยเนี่ยก็เพราะว่าระดับท้องถิ่นเขาคุยกันได้ไม่ได้ไปขยายผลนะครับก็คืออันไหนที่มันดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าต่อไปนี้สิ่งที่เราต้องคิดแบบไตร่ตรองให้มากขึ้น ก็คือเขาเสนออะไรมาเนี่ยคิดไตร่ตรองก่อนว่าโอเคอย่างนั้นไหมอย่างนี้ไหมนะครับก็เหมือนที่อาจารย์ชิตวรรณพูดนั่นแหละ RBC คุยกันเสร็จปุ๊บมันก็กลายเป็นว่าไอ้พฤติกรรมทั้งหลายที่เขาบอกให้เราปฏิบัติน่ะมันคือพฤติกรรมที่เขมรปฏิบัติ ใช่ไหม มันคือพฤติกรรมที่เขมรปฏิบัติเป็นประจำอยู่แล้ว แต่กลับกลายเป็นว่าโยนมาให้ โยนมาบอกเรา โยนมาบอกเราว่าไอ้สิ่งนี้นะฮะแล้วก็ก็ยิงอีกพวกอะไรพวกนี้นะฮะปืนโล่งบ้านลั่นบ้างอะไรพวกนี้มันก็กลายเป็นว่ามันโบยได้ทุกเรื่องนะครับพอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องคิดอย่างไตร่ตรองให้มากขึ้นนะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยสิ่งที่เขาได้แล้วก็คือคอนเทนต์ที่เอาไปหลอกคนกัมพูชาได้อีกนี่คือสิ่งที่มันเป็นอยู่คือในกัมพูชาตอนนี้เพราะว่าก็อย่างที่เราคุยกันมาตั้งนานแล้วเนี่ยคือฮุนเซนเนี่ยมันเพียงพำเยอะมากหลังจากจบการสู้รบรอบที่2แล้วก็ตอนนี้ฮุนเซนไม่ได้คุมสื่อได้เบ็ดเสร็จเหมือนเดิมเพราะว่าซิงเกิลเกตเวย์มันถูกทะลุทะลวงแล้วเรียบร้อยนะครับฮุนเซนก็ถูกฉายภาพเป็นซาตานเป็นจอมมารเป็นเผด็จการนะครับก็คือเป็นอมนุษย์ไปแล้วทุกวันนี้นะฮะในสายตาแล้วก็คนกัมพูชาเนี่ยตอนนี้เริ่มออกมีกระแสที่ออกมาเดินเริ่มมีแล้วเหรอมีแล้วฮะอย่างกรณีของพรรคมันมีพรรคการเมืองหนึ่งนะครับซึ่งเขาเพิ่งตั้งขึ้นมาแต่จริงๆก็คือเขาแยกออกมาจากพรรคเพลิงเทียนก็คือพรรคที่เราเรียกว่าแสงเทียนนั่นแหละเขาแยกออกมานะครับแล้วเขาก็ตั้งพรรคอันหนึ่งขึ้นมาเขาเรียกว่าพรรคกำลังเจียดพลังชาติเนี่ยแหละกำลังของประเทศชาตินะครับปรากฏว่าคนที่เขาเป็นหัวหน้าตัวจริงก็ชื่อรงชุนนี่เป็นครูเป็นสหพันธ์ครูเป็นผู้นำครูในประเทศนี้แต่ว่าการเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยเขาถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง5 ปีทุกวันนี้เขาก็เลยออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็เดินประท้วงทุกวันนะครับเดินประท้วงก็คือแบบสงบสันตินี่ถ้าประท้วงแบบนี้ฮุนเซนไม่จัดการเหรอครับเขาไม่ได้ก่อความวุ่นวายเนี่ยแต่อย่าลืมนะฮะมันเป็นช่วงจังหวะที่ฮุนเซนไม่สามารถที่จะใช้ความรุนแรงเพราะว่ามันเปิดสู่ข้างนอกแล้วนะครับแต่ถ้าในวันที่ซิงเกิลเกตเวย์มันยังไม่ถูกทะลุทะลวงเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือทุกวันนี้คุณคุมไม่ได้ละเขาประท้วงเขาเดินเนี่ยพรรคกำลังเจียดเนี่ยจงเจริญพรรคกำลังเจียดเพื่อประชาธิปไตยเพื่ออะไรเนี่ยเขาเดินทุกวันแล้ววันศุกร์นี้ก็คือวันพรุ่งนี้ลงชุนเนี่ยเขาจะไปถวายฎีกากับกษัตริย์นโรดมศรีหมุนีเพื่อขอพระราชทานอภัยโทษให้เขามีสิทธิทางการเมืองได้เพราะสิ่งที่เขาถูกกระทำนั้นมันคือการถูกกลั่นแกล้งทางการเมืองอาจารย์แต่ด้วยความเคารพนะตอนนี้มันมีข่าวเล่าข่าวลือบอกว่าฮุนเซนเองเนี่ยทำตัวเหมือนกษัตริย์แล้วนะคือความหมายคืออาจจะเหิมเกิมถึงอำนาจของตัวเองแล้วทำตัวเหมือนคิงเขาบอกอย่างนี้นะครับซึ่งคนที่ออกมาพูดในประเด็นนี้คืออาจารย์ทรงฤทธิ์เองถูกต้องไหมครับสิ่งที่อาจารย์ทรงฤทธิ์พูดเนี่ยคุณผู้ชมข้อเท็จจริงเป็นยังไงทำไมถึงอาจารย์ถึงมองว่าเขาทำตัวเหมือนกษัตริย์เพราะอะไรยังไงแต่ในเวลาเดียวกันซิงเกิลเกตเวย์มันถูกทลายไปแล้วนั่นหมายความว่าแต่ละอย่างที่ฮุนเซนทำหรือพรรคพวกเขาทำเนี่ยมันจะถูกจับตาอย่างใกล้ชิดมากกว่าแต่ก่อนเขาทำอะไรก็ได้ไม่มีใครรู้แต่ตอนนี้ทำไม่ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมนั่นหมายความว่าเขาต้องรีบสร้างผลงานคือสร้างเฟกนิวส์สร้างเรื่องสร้างสตอรี่สร้างพล็อตโจมตีไทยรวมถึงการบอกว่าไทยวางระเบิดวางทุ่นระเบิดด้วยเดี๋ยวจะมีคลิปนะครับคุณผู้ชมผมขอเนี่ยพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะครับรวมถึงข่าวลือหนาหูด้วยนะครับข่าวลืออะไรนะฮะทีมงานทหารนอกแถวกัมพูชาข่าวลืออันนี้ต้องวิเคราะห์แล้ว ก็คือทหารนอกแถวกัมพูชากำลังรวมตัวกันอยู่นะครับเพื่อที่จะยึดอำนาจฮุนเซนกลับมาจริงหรือเปล่าพักสักครู่ครับรอบ 5 ปี
ถกไม่เถียงแฟนรายการตัวจริงห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียม คุ้มสุดๆเพียง 799 บาท คุณจะได้รับไอเทม 4 รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผมถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอุ้ยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซ็ตสุดกวนเอาไปแปะให้สะใจ สั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย ช้าหมดอดแน่นอน นิทานเรื่อง คิดดีกับเครื่องยนต์ร่างกาย เช้านี้คิดดีออกไปวิ่งเล่น แต่เขากลับเหนื่อยง่ายและปวดท้องเพราะถ่ายไม่ออก เมื่อถึงเวลาอาหารกลางวัน คุณแม่จัดเมนูข้าวผัดหมูผัก3 สี แม่ครับ คิดดีไม่อยากกินผัก คิดดีจะกินแต่หมูกับข้าว จะได้มีแรงวิ่ง คุณแม่มานั่งข้างๆพร้อมกับหยิบรถของเล่นคันโปรดของคิดดีขึ้นมา คิดดีร่างกายเราก็เหมือนรถคันนี้นะจ๊ะ หมูหรือแป้งช่วยให้รถวิ่งได้ แต่ผักคือน้ำมันหล่อลื่นที่ทำให้เครื่องยนต์สะอาดนะ ถ้าเครื่องยนต์สะอาดคิดดีก็จะวิ่งได้นานไม่เหนื่อยง่าย และผักจะช่วยกวาดพุงให้ถ่ายง่ายไม่ปวดท้องด้วยนะ คิดดีนิ่งฟังและเริ่มคิดตาม เขาเริ่มเข้าใจว่าร่างกายต้องการผักไปช่วยดูแลระบบข้างใน ผักนี่จะไปช่วยให้คิดดีวิ่งเร็วใช่ไหมครับแม่ ใช่แล้วจ้าลองดูสิลูก คิดดีมองผักกับเนื้อสลับกัน ก่อนจะตัดสินใจตักผักเข้าปาก เขาตั้งใจเคี้ยวเพื่อให้สารอาหารไปช่วยซ่อมแซมร่างกาย คิดดีเรียนรู้ว่า การกินผักไม่ใช่เรื่องของการถูกบังคับ แต่คือการเลือกสิ่งดีๆ ให้ร่างกายตัวเอง สนับสนุนโดยอาหารแมวเหมียวเหมียวอร่อย มีประโยชน์ถูกใจเหมียว กลับมากันต่อครับถกไม่เถียงนะอาจารย์ชิตวันอาจารย์ทรงฤทธิ์พูดคุยกันต่อนะคุณผู้ชมครับก่อนที่จะไปประเด็นคุณเซนทำตัวเหมือนกษัตริย์ อย่างที่อาจารย์ทรงฤทธิ์ได้พูดไปในรายการหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชม เรามาเรื่องของทหารเขมรกล่าวหาไทยแอบวางระเบิดก่อนแล้วกันครับในโลกออนไลน์ตอนนี้มีการแชร์คลิปพฤติกรรมของทหารกัมพูชาที่พยายามปั่นประสาททหารไทยนะครับซึ่งเอาจริงๆนะชาวบ้านในพื้นที่เขาก็พูดเสียงเดียวกันนะฮะเขาบอกเขมรเนี่ยจงใจปั่นประสาทเพื่อให้ฝ่ายไทยเนี่ยหมดความอดทนและเปิดฉากปะทะรอบ3หรือเปล่าเขาบอกชาวบ้านต้องนอนผวาด้วยนะครับแต่อันเนี้ยเช่นเดียวกันการวางเขาบอกว่าเราวางทุ่นระเบิดนะครับเขาแอบอยู่หลังต้นไม้และตะโกนถามเพื่อกล่าวหาว่าทหารไทยแอบไปวางระเบิดไว้พร้อมกับอัดคลิปวิดีโอเพื่ออันนี้มันคุณเซนโปรดักชั่นมากเลยคุณผู้ชมอย่างนี้ไปดูกันหน่อยนะว่าเกิดอะไรขึ้นครับไปครับวิธีจับได้อะดับมินไอ้โรงเรียนดับมินนะเนอะดับมินใครดับมินเลยใครดับมินจนคุณเมียงบใจไหมล่ะใครไม่มีครับใครไม่มีระเบิดใครไม่เคยซื้อระเบิดมาครับใครดับมินรักษาใครดับมินโตวาแค่โอตาวาkita ada sanadipโอตาวาซื้อระเบิดมาใส่ดับมินนะดับมินนะรักษาเว้ยใครรักษาโตวาเว้ยใครมีสัจจะเว้ยเขมรพวกเมื่อไม่มีสัจจะไทยมีสัจจะเว้ยพวกเขมรไม่มีสัจจะเว้ยนี่นะคุณผู้ชมเขาพยายามจะตะโกนกล่าวหาไทยว่าเราแอบไปวางระเบิดพร้อมกับอัดคลิปวิดีโอเพื่อหวังจะนำไปบิดเบือนแต่งานนี้ทหารไทยครับรู้ทันครับไม่ยอมครับตอบโต้ครับสวนกลับแบบเจ็บๆครับอย่างนี้เลยฮะไทยรักษาสัญญาแต่ว่าไทยไม่เคยซื้อระเบิดเราไม่เคยซื้อระเบิดใช่ไหมนะเราไม่เคยนะค่ะต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะคะว่าทั้งประเทศไทยแล้วก็ประเทศกัมพูชาเนี่ยเป็นภาคีแล้วก็ให้สัตยาบันในอนุสัญญาออตตาวาที่ห้ามการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลแต่ต้องเรียนว่า UN นะคะก็คือองค์การสหประชาชาติเนี่ยรายงานเองนะไม่ใช่ประเทศไทยรายงานนะคะว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยเป็นภาคีมาตั้งนานให้สัตยาบันมาตั้งนานว่าจะไม่ใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลแต่ก็ใช้มาตลอดอันนี้ประเทศไทยไม่ได้พูด UN เป็นคนรายงานนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ชาวกัมพูชาก็ต้องทราบข้อเท็จจริงว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงที่มาทำคลิปตรงนี้มันแน่ชัดอยู่แล้วแล้วก็ทหารไทย
ก็เป็นเห็นไหมครับมีรู้ธรรมเนียมปฏิบัติระหว่างประเทศด้วยว่าประเทศไทยเนี่ยรักษาสัญญาออตตาวาใช่ไหมคะแต่เขมรไม่รักษาสัญญาออตตาวาแล้วก็ไม่รู้จักด้วยจริงๆถามว่าถ้าเขมรเนี่ยจะใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลใช้ได้ไหมจริงๆใช้ได้แต่ต้องทำยังไงก่อนก็ต้องทำตามธรรมเนียมปฏิบัติระหว่างประเทศอย่างเช่นกรณีประเทศฟินแลนด์ประเทศโปแลนด์เมื่อปีที่แล้วเขาบอกว่าเขามีเทรดแล้วนะมีภัยคุกคามจากสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนใช่ไหมคะเขาบอกว่าต่อไปเนี้ยประเทศเขาอาจจะต้องใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลเพราะฉะนั้นเขาก็ถอนตัวออกจากอนุสัญญาออตตาวาแต่ของประเทศกัมพูชาเนี่ยจะใช้แต่ไม่รู้ธรรมเนียมปฏิบัติระหว่างประเทศอะไรเลยไม่รู้เหนือไม่รู้ใต้ไม่รู้อะไรควรอะไรไม่ควรเพราะฉะนั้นก็ใช้เลยแล้วก็ไม่มีการถอนตัวออกมาจากอนุสัญญาออตตาวาซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้นานาชาตินะคะประเทศต่างๆเนี่ยเขาปวดเสียนเวียนเกล้ากับประเทศกัมพูชามากๆเนี่ยค่ะก็ตามคลิปนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเข้าจริงๆด้วยความเคารพเขารู้หรือเปล่าว่าเขาสัญญาออตตาวาคืออะไรผมฟังดูเหมือนกับทหารเขมรเองหรือว่าคนที่อยู่ด่านชายแดนด่านหน้าเขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสัญญาออตตาวาคืออะไรเหมือนถูกสั่งมาเฮ้ยเองไปวางทุ่นระเบิดแล้วก็กล่าวหาไทยไปถ่ายคลิปไปแล้วก็ทำคอนเทนต์ไปถ้าฟังจากอันนี้ก็คือไม่รู้หรอกค่ะเพราะขนาดคุณเซนเนี่ยก็ยังคิดว่าไม่น่าจะรู้เซ็นไม่รู้ว่าที่ตัวเองไปเซ็นออตตาวาเนี่ยคืออะไรนะคะอาจจะนึกว่าออตตาวาก็คืออนุสัญญาเจนีวาหรือเปล่าคือก็คิดว่ามันมันเหมือนชื่อมันคล้ายๆกันมันอาจจะเรื่องไหนก็ไม่รู้นะคะอันนี้บาทลึกๆเบาๆแต่บาทลึกนะอาจารย์ทรงฤทธิ์คนเซ็นจะไม่รู้เลยแล้วสัญญาออตตาวาคืออะไรเข้าใจว่าคลิปนี้เขาต้องการจะแก้ตัวเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีภาพหลุดมานะครับภาพหลุดแต่ว่ามันไม่ใช่ภาพแบบนี้นะมันโจ่งแจ้งกว่านี้เห็นไหมฮะก็จะมีทหารกัมพูชา2 คนอยู่กับต้นไม้ใหญ่แล้วนั่งนั่นแหละก็คือเขาเรียกระเบิดสันติเพียบมันเซ็นสั่งให้วางระเบิดสันติเพียบนะครับก็คือก็มันแหกมาตลอดอยู่แล้วนะครับตั้งแต่มี PMN 02เพราะว่าออตตาวาเนี่ยก็คือว่าหลักใหญ่ใจความของเขาก็คือว่าไอ้ที่วางกันไว้เนี่ยก็ต้องไปเก็บกู้นะครับและไอ้ที่มีตุนไว้เนี่ยก็ต้องทำลายแล้วก็ไม่เอามาใช้แล้วที่สำคัญคือไม่มีมาเพิ่มนะครับนี่คือออตตาวาแต่กัมพูชาแหกทุกกฎนะครับไอ้ที่มันจะพอมีไว้ได้เนี่ยคุณทินในตามอนุสัญญาออตตาวานะครับก็คือว่าเอาไว้เพื่อการเทรนนิ่งเท่านั้นการซ้อมการครับเอาไว้เพื่อการเทรนนิ่งซึ่งระเบิดที่ต้องใช้กับการเทรนนิ่งเนี่ยมันก็คือระเบิดที่มันวางอยู่จริงไหมครับมันก็คือระเบิดกับระเบิดรุ่นเก่าที่เหยียบลงไปนะฮะด้วยแรง5 ปอนด์มันถึงจะทำงานแล้วถอนเท้าขึ้นมามันถึงจะระเบิดนะฮะเห็นไหมถ้าพวกหนูพวกกระต่ายเดินผ่านไม่ระเบิดหรอกเพราะว่ามันไม่หนักถึง5 ปอนด์นะฮะก็กลไกของมันก็คือว่าเหยียบลงไปแล้วก็ถอนมันถึงจะระเบิดแต่ PMN 02เนี่ยเหยียบปุ๊บระเบิดปั๊บเลยก็ซึ่งกัมพูชานอกจากคุณจะแหกใช่ไหมฮะมีอยู่แล้วคุณไม่ทำลายแต่คุณเอามาเพิ่มและใช้อีกต่างหากอันนี้ชัดเจนก็แหกทุกกฎอยู่แล้วซึ่งเขาก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วไม่สนใจแล้วก็เรื่องนี้มันไปถึงสหประชาชาติก็เพราะว่าเรามีทหารที่สูญเสียถูกขาไปหลายขาแล้วเราก็ไปพรีเซนต์ไปอะไรนะฮะจนถึงขนาดว่ากัมพูชาเนี่ยไม่สามารถที่จะตอบโต้อะไรได้เลยแล้วก็ที่สำคัญประท้วงด้วยซ้ำนะที่เราเอาหลักฐานพวกนี้ไปโชว์แล้วที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือว่าไอ้คณะที่มันไปเนี่ยคู่ขนานกับไทยไปเนี่ยมันก็ไม่รู้จะตอบโต้ยังไงเดินออกจากห้องประชุมก็เขาตอบไม่ได้ไงฮะคุณผู้ชมก็เพราะว่าฮุนเซนมันก็ยังไม่ได้อ่านรายงานก็เลยไม่ได้ตัดสินใจให้ว่าจะทำยังไงอยู่ที่คนเดียวก็คือฮุนเซนและตอนนี้ที่อาจารย์ทรงฤทธิ์เคยบอกในอีกรายการหนึ่งนะฮะอาจารย์ชิตวันไม่รู้ว่าอาจารย์ชิตวันคิดยังไงนะประเด็นนี้ก็คือว่าฮุนเซนทำตัวเปรียบเสมือนเป็นกษัตริย์อยากจะเป็นคิงใช่หรือไม่อย่างไรนี่คือประเด็นหนึ่งนะยังมีประเด็นที่เขาบอกว่าทหารนะที่เป็นทหารนอกแถวกำลังคิดรวมตัวกันเพื่อที่จะโค่นอำนาจเข้าไปยึดอำนาจของฮุนเซนจริงเท็จแค่ไหนนะครับคุณผู้ชมรวมถึงสื่อนอกแฉก็คือรอยเตอร์แฉนะครับบอกว่าเจ้าสัวกัมพูชาปล่อยแก๊งทุนจีนเช่าตึกทำสแกมเมอร์นะครับเขาบอกว่าจ่ายเดือนละ7 ล้านบาทนะฮะข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรสแกน QR Code ตอนนี้นะฮะหน้าจอเดี๋ยวไปต่อกันในออนไลน์เทโรดิจิทัลใน YouTube Facebook ถกไม่เถียงนะครับชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกเขาอยู่กันไม่ไหวแล้วอันเนี้ยมันปั่นเราตลอดเลยปวดเราตลอดเพื่อให้เราเปิดฉากรอบที่3ใช่หรือไม่พอดีมีคุณยาย
บางคนที่เขาไปเก็บเห็ดในป่าเขาบอกว่าเขาผวาจนไม่อยากไปแล้ว เดี๋ยวจะมีเสียงของคุณยายนะครับในช่วงของออนไลน์สารทีวีนะครับขอบคุณอาจารย์ชิตวันอาจารย์ทรงฤทธิ์อย่าลืมฮะไปต่อกันในออนไลน์ตอนนี้เลยนะครับขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ถกไปเถียงสวัสดีครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาวยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอจากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาดิจิทัลนะ Facebook อันนี้กลับมาเองนะอันนี้กลับมาแล้วนะครับจอเสริมสุดล้ำนะครับ Brain Tech Tri Screen อยากให้คุณผู้ชมนะครับที่ชมรายการอยู่ตอนนี้คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเพราะว่าทุกคอมเมนต์ของท่านผมนั่งตรงยังครับพี่ได้ไหมได้ครับโอเคตอนนี้จอเสริมของเรานะครับอาจารย์ชิตวันอ่านคอมเมนต์ได้อาจารย์ทรงฤทธิ์อ่านคอมเมนต์ได้จอไปทางไหนทางนี้เหรอโอเคมา4หน้าจอในเวลาเดียวกันก็คือมีหน้าจอคอมของผมแล้วก็ต่อจอตรงนี้นะครับคุณผู้ชมในระหว่างที่ทีมงานของผมจัดร้านนะครับคุณผู้ชมอย่างนี้มีอีกประเด็นหนึ่งที่มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับกัมพูชานะอาจารย์ทรงฤทธิ์อาจารย์ชิตวันแต่ว่ามันเป็นประเด็นที่ตอนนี้มันเป็นสิ่งที่สังคมพูดกันเยอะเหลือเกินนะฮะก็คือกรณีที่รัฐบาลจะเยียวยานะก็คือจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้สูญเสียและผู้ที่รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ไฟไหม้โรงเบียร์ฮะซึ่งประเด็นนี้เป็นการถกเถียงกันค่อนข้างเยอะเลยนะฮะและตอนนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะเรียนเชิญแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านในการถกนะครับในแง่มุมของนักเศรษฐศาสตร์มองยังไงเพราะว่ามีหลายคนบอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะด้วยความเคารพโรงเบียร์คนที่ไปเที่ยวเสียชีวิตได้รับบาดเจ็บมันควรจะเป็นส่วนของโรงเบียร์ที่ต้องไปรับผิดชอบทำไมรัฐจะต้องเอาภาษีของประชาชนมารับผิดชอบถูกต้องไหมครับแต่ในเวลาเดียวกันอีกมุมหนึ่งก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไอเหตุการณ์เนี้ยมันคล้ายๆภัยพิบัติสาธารณะหรือเปล่าที่เกิดจากความหละหลวมของหน่วยงานรัฐไงถูกไหมอาจารย์ชิตวันผมไม่รู้นะนี่เขาเถียงกันอย่างนี้นะบอกเฮ้ยมันเพราะหน่วยงานรัฐหละหลวมไงหละหลวมในการเข้าไปตรวจสอบในการบังคับใช้กฎหมายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมึงออกไปก็ถูกแล้วที่รัฐต้องมีส่วนรับผิดชอบมันก็เลยเกิดการถกเถียงในประเด็นนี้เป็นประเด็นร้อนแรงกันอาจารย์มันก็ไม่ใช่สถานที่ต้องห้ามเข้าเนี่ยใช่ไหมครับมันก็คือที่ทุกคนสามารถไปได้อยู่แล้วแต่ที่สำคัญก็คือว่าเวลาเขาไปนั่งเขาไม่รู้หรอกว่าไอ้ที่เขาไปนั่งเนี่ยมันมาตรฐานได้ยังไงใช่ไหมครับมันก็คือร้านอาหารแต่พอมันเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาเหล่านี้เนี่ยมันก็ทุกคนก็บริสุทธิ์อยู่แล้วนะฮะแล้วเขาการไปนั่งดื่มนั่งสังสรรค์นั่งอะไรเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งต้องห้ามอยู่แล้วนะครับยกเว้นว่าคุณเมาไม้แล้วคุณขับรถไปชนคนอื่นอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะอันนี้เดี๋ยวก็เลยอยากจะเรียนเชิญทั้งสองท่านถกกันในประเด็นนี้เหมือนกันนะครับว่าตกลงทั้งสองอาจารย์ทั้งสองท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้เพราะมันเป็นประเด็นที่ตอนนี้จริงๆเราก็ทำเรื่องตั้งแต่วันจันทร์นะเนาะประเด็นไฟไหม้โรงเบียร์ตั้งแต่วันจันทร์วันอังคารแล้วก็วันพุธเมื่อวานนี้ก็มีพูดถึงเหมือนกันนะฮะโดยคุณตู่จตุพรกับอาจารย์ศิโรจน์คล้ามไพบูลย์ที่มาในรายการแล้ววันนี้พอดีอาจารย์ชิตวันอยู่ด้วยในเรื่องของนักเศรษฐศาสตร์มองยังไงในประเด็นนี้เพราะมันเป็นที่ถกเถียงอยู่ณตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเอาละจัดร้านเสร็จกันหรือยังจัดร้านเสร็จกันแล้วนะครับถ้าจัดร้านเสร็จแล้วเราพร้อมกันเลยนะครับนับมาครับ5 4 3 2กลับมากันต่อนะครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับยังอยู่กับผมและแน่นอนอาจารย์ทรงฤทธิ์พลเงินนะครับซึ่งเป็นนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญกลุ่มประเทศลุ่มน้ำโขงนะครับรวมถึงอาจารย์ชิตวันดรชิตวันชนะกุลซึ่งมาจากคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับคุณผู้ชมพูดคุยกันถึงประเด็นไทยกัมพูชาด้วยนะครับก็เราเริ่มต้นตั้งแต่เหรียญ10ใช่ไหมฮะเหรียญ10แล้วก็ไล่จนมาถึงทางด้านของฮุนเซนโปรดักชั่นในการเขาเรียกว่ายั่วยุเราทั้งยิงปืนทั้งถ่ายคลิปวางทุ่นระเบิดแล้วก็มาบอกว่าเราเป็นคนวางทุ่นระเบิดก็วิเคราะห์กันไปถึงตรงนั้นนะฮะแต่มาต่อกันหน่อยนะครับก็คือฮุนเซนทำตัวเหมือนคิงทำตัวเหมือนกษัตริย์ซึ่งอาจารย์ทรงฤทธิ์พูดไว้ในรายการอีกรายการหนึ่งนะครับเกี่ยวกับฮุนเซนน่าสนใจอาจารย์บอกว่าตอนนี้ที่กัมพูชาประเด็นที่กำลังเป็นที่จับตาอย่างมากคือเรื่องความเคลื่อนไหวของฮุนเซนที่หลายฝ่ายกำลังมองว่าทำตัวเสมือนเป็นกษัตริย์ของประเทศเข้าไปทุกทีแล้วนะครับ
เอาตรงๆในฐานะที่อาจารย์เปิดประเด็นนี้เมื่อวานอาจารย์ทรงฤทธิ์ช่วยอธิบายเพิ่มเติมมันถึงขั้นนั้นแล้วแหละฮะที่เขาคิดว่าเขาเป็นกษัตริย์อย่างนี้เหรอฮะทำตัวเป็นกษัตริย์เหรอฮะหรือยังไงครับคืออย่างนี้นะครับคือฮุนเซนเนี่ยเขาก็เป็นสามัญชนที่เกิดจากครอบครัวธรรมดานามสกุลหุนนี่แหละชื่อแสนนะแต่อยู่มาวันหนึ่งเขาได้เป็นนายกคู่กับเจ้านโรดม ลรณฤทธิ์ซึ่งเป็นพระโอรสของกษัตริย์นโรดมศรีหนุนะฮะแต่พอเป็นนายกคู่กันแล้วเนี่ยกษัตริย์ศรีหนุเขาบอกว่ามันน่าจะปรองดองกันได้ก็เลยปี 1994 เนี่ยเจ้าศรีหนุก็เลยรับฮุนเซนเป็นบุตรบุญธรรมก็เลยเติมคำว่าสมเด็จเข้าข้างหน้าให้แต่หลังจากนั้นไม่มีคำอื่นนะนอกจากสมเด็จหลังจากนั้นฮุนเซนเติมเองยาวๆนะทุกวันนี้สมเด็จอัครมหาเสนาบดีเตโชชิบดีอะไรเนี่ยฮะฮุนเซนเติมเองนะครับแล้วก็ไปเติมให้ลูกเติมให้เมียเติมให้วงตระกูลทุกคนนะครับก็เพิ่งมาเติมกันปี 2023 นะครับสาเหตุที่เติมมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็เพราะว่าในวันหนึ่งฮุนเซนขึ้นมาเป็นประธานวุฒิสภานะฮะเป็นประธานวุฒิสภาซึ่งโดยตำแหน่งของประธานวุฒิสภาเนี่ยในกรณีที่กษัตริย์ไม่สามารถปฏิบัติราชกิจได้หรือป่วยหรือไปต่างประเทศอะไรก็แล้วแต่นะครับประธานวุฒิสภาคือผู้สำเร็จราชการนี่คือตำแหน่งนะฮะแล้วก็ที่มันชัดเจนมากกว่านั้นก็คือว่าตั้งแต่ฮุนเซนเป็นประธานวุฒิสภาขึ้นมาเนี่ยซึ่งก็คือผู้สำเร็จราชการอยู่แล้วตามรัฐธรรมนูญเขาก็ไปสร้างกฎระเบียบอะไรต่างๆนะฮะในราชการเวลาเขาไปตรวจเยี่ยมเวลาเขาเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยต้องมีคนเดินตามหลังเขาเป็นพวงนะฮะแล้วเขาก็จะนั่งหน้าใครที่จะเข้ามาหาเขาเนี่ยก็ต้องมาแบบตบหอบตบขาหรือแม้กระทั่งอยู่ในบ้านนะฮะอยู่ในบ้านเนี่ยคนรับใช้อะไรเนี่ยต้องคลานเข้าไปหาเขานะครับทั้งลูกทั้งเมียทั้งอะไรก็จะอยู่ในสถานะแบบนี้นะครับและในภาษากัมพูชาคุณทินถ้าคุณทินไปดูนะฮะคนกัมพูชาเรียกคุณเซนเนี่ยนะครับ King of King King of King เลยใช่แล้วแปลเป็นภาษาอังกฤษก็ King of King นี่แหละนะครับส่วนฮุนมาเนตเวลาแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Emperorเป็น Emperor เหรอเป็นจักรพรรดิอย่างนี้เหรอฮะว้าวเห็นไหมครับแล้วก็ส่วนบุญราณีก็คือพระมารดาแห่งราชอาณาจักรอะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วก็นั่นแหละครับมันก็ชัดเจนอยู่แล้วแล้วก็ที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือในวันที่กษัตริย์นโรดมศรีหนุสละราชบัลลังก์ปี 2004 นะครับก็ซึ่งพระองค์ก็ตอมพระทัยด้วยแหละตอมก็เพราะว่าลรณฤทธิ์เนี่ยยิ่งทำงานการเมืองยิ่งเพียงพำให้ฮุนเซนตลอดเป็นเบี้ยล่างให้ฮุนเซนแม้กระทั่งพรรคฟุนซินเป็กยังรักษาไม่อยู่นะครับลูกน้องที่มาฮุนเซนมาหนุนให้ยึดพรรคฟุนซินเป็กในช่วงนั้นก็คือยึดบุญชัยโอเคเห็นไหมฮะผมเริ่มรู้จักคาแรคเตอร์นะจะผ่านอาจารย์ครับก็นั่นแหละฮะมันก็แย่งชิงกันไปอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งเจ้าศรีหนุก็คงจะหวังดีกับโอรสพระองค์นั่นแหละก็คือว่าเมื่อฉันสละราชบัลลังก์แล้วเนี่ยคนที่จะมาเป็นกษัตริย์แทนที่อยู่ในสายพระเนตรของเจ้าศรีหนุก็คือเจ้าลรณฤทธิ์แต่ฮุนเซนบอกว่าองค์ประกอบไม่ครบสาเหตุเพราะว่าเกือกกลัวทางการเมืองแล้วเอาอย่างนี้แสดงว่า คือถ้าฟังอาจารย์ทรงฤทธิ์เล่ามาอาจารย์ชิตวรรณก็เหมือนทรงก็คือปูทางมาเพื่อให้ตัวเองเป็นเขาอยากเป็นใช่ไหมในวันนั้นเขาก็คงยังไม่คิดหรอกว่าเขาจะเป็นกษัตริย์แล้ววันนี้นะฮะแต่เขาก็เริ่มจากที่เขาสามารถหยิบคนมาเป็นกษัตริย์ได้นะฮะก็คือไปต้านลรณฤทธิ์ทุกทางแต่ก็ประนีประนอมกันก็คือว่ายอมให้เจ้าศรีหมุนีซึ่งไม่ได้เล่นการเมืองนะฮะแสดงหนังมา10 กว่าเรื่อง20 เรื่องนะฮะเต้นลีลาดเก่งเล่นเป็นโนอะไรสารพัดเนี่ยพระองค์จะอยู่ออสเตรียเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ปารีสนะฮะพอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บมันก็เลยเป็นห่วงเวลาที่มันค่อยๆพัฒนาของมันขึ้นมาพอมันพัฒนาขึ้นมาแล้วเนี่ยอำนาจเบ็ดเสร็จของฮุนเซนมันอยู่ในมือแล้วไงตั้งแต่ปี 2023 จริงๆเขาเริ่มสร้างเขารวบอำนาจตั้งแต่ 2018
เลือกตั้ง ก็คือปลด ยาวมา แม่ทัพไปทั้งหมดแล้วเอาคนของตัวเองมาสวม โอเค แม้กระทั่งฮิงบุญเฮียงก็คือนายทหารที่มีอิทธิพลมากที่สุดตอนนี้ของกองทัพ ก็อยู่ใน ก็ อนัต BHQ โอเค ชัดเจนนะฮะคุณผู้ชมครับ นี่เราเรียนประวัติศาสตร์กัมพูชาไปพร้อมๆอาจารย์ทรงฤทธิ์นะครับ แต่ผมขออนุญาตนะฮะเพราะว่ามีทหารบางกลุ่มบางคนคิดจะโค่นอำนาจยึดอำนาจของฮุนเซนนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาขยายประเด็นนั้นต่อนะครับแต่ผมขออนุญาตขั้นตรงนี้ ตัดภาพกลับมาที่อาจารย์ชิตวรรณนิดนึงอาจารย์ชิตวรรณเนี่ยลงพื้นที่ไปเจอชาวบ้านเรา ไปเจอทหารด่านหน้าเรา อารมณ์ของพวกเขาเหล่านั้นณตอนนี้คือเขารู้สึกว่าเขาโดนปั่นความอดทนยังมีอยู่มากน้อยแค่ไหน ทหารเนี่ยจิตใจดีนะคะต่อให้โดนยั่วยุเขาก็บอกว่าเขาพร้อมเสมอเพื่อแผ่นดินไทย อันนี้คือประเด็นแรกนะที่คนไทยเนี่ยต้องรู้นะคะว่าทหารไทยเนี่ยเสียสละมากนะคะก็คืออยู่ตากแดดตากฝนกินอดอยากเพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยยังเป็นปึกแผ่น แต่คราวนี้ก็ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าแต่มันก็ยังมีประเด็น เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราจะได้ยินนะคะบางท่านนักการเมืองบางท่านเนี่ยบอกว่าประเทศไทยกับประเทศเขมรเนี่ยไม่สามารถแยกขาดจากกันได้คือได้ยินคำนี้ออกมาอีกแล้ว แต่ก่อนก็เคยมีนะคะทั้งฝ่ายความมั่นคงบางส่วน แล้วก็คนในรัฐบาลในอดีตเคยพูดคราวนี้มันมีมาอีกแล้ว มันก็เลยเป็นคำพูดที่ทำให้ประชาชนชาวบ้านชายแดน รวมถึงทหารหน้าแนวเนี่ยเขามีความรู้สึกไม่พอใจขึ้นมาทำไมไม่พอใจเขาก็ถามว่ามันทำไมมันจะขาดกันไม่ได้ ส่วนอาจารย์ในฐานะนักวิชาการก็คิดว่าเอ๊ะมันขาดกันไม่ได้เนี่ยมันเพราะอะไรอาจารย์ก็ลองมาดูขาดกันไม่ได้เนี่ยแสดงว่าเขมรกับไทยต้องเป็นลมหายใจของกันและกันเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเป็นสามีภรรยาเป็นผัวเมียเป็นพ่อแม่เนี่ยมันขาดกันได้ทั้งนั้นถ้าเป็นผัวเมียเฮงซวยผัวเมียไม่ดีก็หย่าแล้วก็บอกว่าไม่ต้องเจอกันทั้งชาตินี้ชาติหน้าไม่ใช่แค่500 ปีแบบที่ฮุนเซนต้องการด้วยใช่ไหมคะแอบสุดหมายถึงก็ตลอดไปเลยใช่ไหมคะแต่คราวนี้ถ้าบอกว่าขาดกันไม่ได้มันก็เหมือนว่าไทยกับเขมรมันเป็นแฝดกันแล้วไม่ใช่แฝดแบบธรรมดาเพราะถ้าเกิดเป็น identical twins หรือก็คือแฝดไปเดียวกันเนี่ยมันก็ยังแยกกันได้ไม่ใช่ลมหายใจเดียวกันใช่ไหมคะต้องเป็นแฝดแบบตัวติดกันด้วยก็คือเหมือนกับว่าไทยกับเขมรเนี่ยตอนนี้เหมือนเป็นแฝดแบบติดกันแบบถ้าแยกจากกันแล้วตายทันทีไทยตายทันทีมันก็เลยเป็นทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันขนาดนั้นเหรอเพราะประชาชนเนี่ยเลือกพรรคภูมิใจไทยขึ้นมาต้องยอมรับว่า190 กว่าที่นั่งที่ท่านได้มาเนี่ยก็มาจากประชาชนที่บอกว่าเฮ้ยอยากให้ประเทศชาติมีความมั่นคงแล้วก็ปิดเอาพรรคภูมิใจไทยท่านนายกอนุทินก็บอกว่าจะปิดด่านกับเขมรใช่ไหมคะไม่เปิดด่านชาวบ้านก็เลือกเลยคราวนี้พอได้ยินคำนี้ชาวบ้านก็เลยบอกว่าแยกกันไม่ได้อะเขาเลยบอกว่าทำไมจะแยกกันไม่ได้เกาหลีเหนือเกาหลีใต้อะชนชาติเดียวกันวัฒนธรรมเหมือนกันก็ยังแยกกันมาได้ตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2ใช่ไหมคะแล้วไทยกับเขมรมันเป็นอะไรมันถึงจะแยกกันไม่ได้ทำไมมันถึงต้องเป็นลมหายใจของกันและกันเป็นของกันและกันหรือเป็นเพราะว่ามันมีอะไรที่ทำร่วมกันมาธุรกิจที่ทำร่วมกันมาหรือเปล่าหรือว่าผลประโยชน์ที่ร่วมกันรับกันมาหรือเปล่าถึงทำให้แยกกันไม่ได้มันก็เลยทำให้ประชาชนเขาก็มีความคิดไปอย่างนั้นนะคะแล้วมันก็เลยเป็นเสียงที่อันนี้ต้องขอเล่าเพราะอาจารย์ลงพื้นที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยลงพื้นที่ก็จะได้รับรู้ความรู้สึกของประชาชนคราวนี้ประชาชนบางส่วนเริ่มมีความเห็นว่าเอ๊ะรัฐมนตรีก็ต้องเรียนนะคะอันนี้เป็นคำพูดของท่านรัฐมนตรีกลาโหมที่เพิ่งพูดมีท่านพูดหลายคำแต่มันมีคำว่าบอกไทยเขมรนะแยกขาดกันไม่ได้นะคะซึ่งประเด็นคำนี้แหละที่คนไทยรู้สึกติดใจส่วนคำอื่นนะคนไทยไม่ได้รู้สึกอะไรนะท่านโอเคแล้วคราวนี้ก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าประชาชนเขาก็เลยรู้สึกว่าทำไมตอนนี้มันเหมือนมีเขมรทำมนต์ใสมนต์ดำหรือเปล่าทำของเขมรใส่รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมหรือเปล่าทำไมท่านถึงพูดคำนี้ออกมาแล้วเขาก็บอกว่ามันต้องเป็นของเขมรโดนของเขมรเพราะอะไรเพราะว่าถ้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนก่อนบิ๊กเล็กเนี่ยก็จะพูดคล้ายๆกันว่าไทยเขมรแยกขาดกันไม่ได้ทำไมมันถึงต้องเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทุกครั้งเลยที่พูดคำนี้คนก็เลยบอกต้องโดนของเขมรแน่ๆหรือเป็นไปได้เปล่าข้อความหมายคือบอกว่าเฮ้ยมันแยกจากกันไม่ได้นึกว่าประเทศมันติดกันมันแยกกันไม่ได้อย่างนี้หรือเปล่าข้อความหมายอย่างนี้หรือเปล่าหมายถึงผมกำลังพยายามเข้าใจว่าท่านรัฐมนตรีกลาโหมนะเวลาท่านพูดท่านอาจจะหมายความอย่างนี้หรือเปล่าอาจารย์มองลูกในแง่ดีนิดนึงประเทศมันยกหนีกันไม่ได้ไงมันก็เลยต้องติดกันใช่คืออาจารย์ก็เลยไปดูความสัมพันธ์ระหว่างประเทศใช่ไหมคะก็ถ้าเกิดว่าเราดูของเกาหลีเหนือเกาหลีใต้หรืออย่างประเทศแอลจีเรียกับโมร็อกโกที่เขาก็มีภัยคุกคามกันเขาก็ปิดพรมแดนกันมาแล้ว30 ปีก็ไม่ติดต่อกันก็ไม่เห็นมันมีปัญหาก็แยกกันได้คือมันก็พรมแดนติดกันแล้วก็ไม่ต้องก็แยกกันได้ไม่ใช่ลมหายใจของกันและกันอย่างเงี้ยค่ะคราวนี้คือแต่อาจารย์เนี่ยไม่เชื่อหรอกนะ
ก็คือไม่ค่อยเชื่อที่เขาบอกว่าใช้มนต์ดำแต่ชาวบ้านเขายังบอกว่าอาจารย์ไม่รู้อะไรพวกเขมรมันชอบใช้มนต์ดำรัฐมนตรีอาจจะโดนหมายถึงว่าแค่ช่วง10 วิที่พูดออกมาเนี่ยอาจจะโดนมนต์ดำเขมรก็ได้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยนี่อาจารย์ก็ไม่ทราบก็โอเคอาจารย์ไม่เชื่อว่าโดนมนต์ดำแล้วอาจารย์เชื่อว่าอะไรฮะไม่ถ้าอาจารย์ไม่เชื่อว่าโดนมนต์ดำแล้วอาจารย์เชื่อว่าอะไรครับก็อาจจะโดนมนต์ดำในช่วงนั้นแต่ว่าถ้าเกิดโดนจริงๆเนี่ยท่านนายกอนุทินก็ต้องทำพิธีนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าปล่อยไปเนี่ยถ้าเกิดพูดอีกถ้าเกิดโดนมนต์ดำอีกเนี่ยมนต์ดำเขมรอาจจะล้มรัฐบาลท่านนายกอนุทินได้คืออันนี้คือต้องเรียนว่าชาวบ้านประชาชนชาวบ้านชายแดนเขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะคะแต่ตรงนี้คือจริงๆอ่ะที่ผู้มาทั้งหมดเนี่ยอาจารย์ไม่ได้มีอะไรกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะอาจารย์ยังชื่นชมเพราะว่าจริงๆแล้วตอนที่ท่านขึ้นมานะคะท่านก็พูดอะไรหลายอย่างที่โอเคเลยแล้วก็ท่านก็มาจากใน10ด้วยซึ่งอาจารย์ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งดีที่ทำให้ทหารชั้นผู้น้อยก็จะได้มีกำลังใจพัฒนาตัวเองใช่ไหมคะนะคะแต่ที่แน่ชาวบ้านในพื้นที่เขาผวาเขากลัวใช่ไหมฮะอาจารย์ทรงฤทธิ์ไม่ว่าจะเป็นการยิงนู่นยิงนี่เดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของคุณยายคนนี้หน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อแล้วถามอาจารย์ทรงฤทธิ์ด้วยนะครับว่าตกลงมนต์ดำมีจริงไหมของเขมรไปฟังเสียงคุณยายหน่อยครับหวาดผวากลัวระเบิดตกกลัวระเบิดตกกลัวยังกลัวจะได้อพยพอีกได้ยินเสียงฟ้าร้องก็ตกใจได้ยินเสียงฟ้าร้องก็ตกใจสะดุ้งกลางคืนนะนึกว่าเสียงปืนใหญ่เคยได้ยินเสียงปืนบ่อยๆนี่เป็นเขมรยั่วยุหรือเปล่าที่ได้ยินมันยั่วยุเรานี่แหละยั่วยุเราบ้านไม่ค่อยไปหาเห็นแล้วไม่ค่อยกล้าขึ้นไปโอ้ทุกวันเขาก็ไปทุกวันแต่ยายไม่ไปยายอยากกินยายก็ซื้อเขากินยายกลัวหลงป่าแกป่านนี้แล้วจะเดินชะแงะไปได้ไงกลัวลงไปเขมรหรือยังถ้าลงไปทางโน้นตายความกินอยู่มันก็ลำบากมีการเตรียมหรือยังตอนนี้อพยพมีการเตรียมอยู่เขาแจ้งเตือนอยู่ว่าให้เตรียมคุณผู้ชมลองเอาตัวเองเป็นคุณยายดูในความรู้สึกเนี่ยที่จะต้องอยู่กับอย่างผวาว่าเดี๋ยวไม่รู้จะมาเมื่อไหร่อะไรยังไงแล้วเดี๋ยวฉันจะโดนไหมใช่ไหมเราต้องอพยพเมื่อไหร่หนีเมื่อไหร่อะไรยังไงนี่คือความรู้สึกบางเป็นตัวอย่างนะครับแต่คราวนี้คุณผู้ชมหลายท่านที่คอมเมนต์เข้ามาบอกมนต์ดำเนี่ยคือหลักใหญ่ใจความเขาบอกมนต์ดำคือผลประโยชน์มนต์ดำเท่ากับผลประโยชน์หรือมนต์ดำเท่ากับแบงค์พันหรือมนต์ดำเท่ากับมนนี่ก็คือมันนี่ก็คือเงินนั่นเองหรือเปล่าไม่ได้หมายความว่าไม่รู้เราไม่รู้แต่คุณผู้ชมเขาคอมเมนต์กันมาอย่างนี้มนต์ดำในมุมของอาจารย์โซลิคิดว่าคืออะไรครับมนต์ดำเนี่ยมันได้แต่ความเชื่อนะนะฮะก็แต่จริงๆในหลักพุทธศาสนาก็มีคำว่าไสยศาสตร์นะฮะก็คือศาสตร์ของความมืดมนนะครับก็คือใครไปเล่นศาสตร์นี้ก็ชีวิตไม่เจริญอยู่แล้วนะครับพระองค์ถึงมีปรางไสยญาติให้เพื่อเตือนสติคนนะครับไม่งั้นคุณก็จะอยู่ในเนี่ยแหละอยู่ในความโลภโมโทสันลาภยศสรรเสริญอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแต่ว่าก็เขาก็เชื่อกันมาอย่างนั้นนะฮะแต่ผมเชื่อว่าไอ้สิ่งที่มันเหนือกว่านั้นก็คือว่าอย่าลืมนะคุณจินชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยมันเป็นดินแดนแห่งผลประโยชน์ที่อยู่ในมนต์ดำมานานนะฮะต้องใช้คำนี้นะฮะในความมืดในความมืดแต่คนที่ทำให้มันเกิดอันนี้เนี่ยมันคืออเมริกานะเพราะอเมริกาไปปิดล้อมเวียดนามหลังจากแพ้สงครามเวียดนาม1975ก็ประกาศเอมบาโกไม่ให้ประเทศที่เป็นพันธมิตรทั้งหลายของอเมริกาทำการค้ากับเวียดนามเพราะนั้นชายแดนไทยกับกัมพูชามันก็เลยเป็นสวรรค์ของนักค้าของเถื่อนในสายตาของอเมริกาโอเคมันมีจุดเริ่มต้นของมันใช่ครับก็ตรงนั้นแล้ว20 ปีโอเคมันมาโดยตลอด20 ปีแต่ทีนี้พอโลกมันเปลี่ยน globalization ชายแดนมันก็เลยกลายเป็นการค้านะครับการค้าซึ่งมันดำรงมาอย่างผิดกฎหมายมันก็ยกขึ้นมาสู่บนโต๊ะแต่มันไม่เอามาทั้งหมดใช่ไหมครับแต่อีกอันนึงซึ่งมันมาเติมแล้วได้ผลประโยชน์ทุกวินาทีก็คือ entertainment complex นั่นไงบ่อนคาสิโนงั้นขออนุญาตอาจารย์ผมเติมข้อมูลตรงนี้เดี๋ยวให้อาจารย์วิเคราะห์ต่อนะ Entertainment Complex นะคุณผู้ชมครับคือสื่อระดับโลกรอยเตอร์สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับมีการแฉนะบอกว่า Royal Hill ซึ่งเป็นคาสิโนหรูริมชายแดนไทยกัมพูชาของมหาเศรษฐีบริษัทริมเฮงกรุ๊ปอันนี้เขาถือว่าริมเฮงกรุ๊ปเนี่ยถูกใช้เป็นฐานใหญ่ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์และขบวนการค้ามนุษย์ด้วยนะฮะโดยมีการปล่อยเช่าพื้นที่ในราคาสูงให้กับแก๊งมิจฉาชีพฮะตกประมาณเดือนละ$200,000 หรือประมาณสัก7 ล้านบาทอะประมาณ7 ล้านบาทต่อเดือนนะเช่านะ
และที่สำคัญตั้งอยู่ห่างจากชายแดนไทยนะออกไปเพียงแค่ไม่กี่เมตรนะไม่กี่เมตรเท่านั้นครับซึ่งภายในอาคารมีการสร้างฉากให้ดูน่าเชื่อถือทั้งฉากสถานีตำรวจฉากธนาคารปลอมนะจากหลากหลายประเทศคือเอางี้นะสร้างเป็นฉากสร้างเป็นอาณาจักรเหมือนโรงถ่ายหนังนะของ Universal Studio ของสหรัฐอเมริกาแบบนั้นเลยเนี่ยนี่คือของปลอมหมดเลยนะเขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้แก๊ง call center แก๊งสแกมเมอร์ใช้ในการหลอกเหยื่อจากหลากหลายประเทศ Policia Federal นี่ของสเปนหรือเปล่าไม่แน่ใจเนี่ยเมื่อกี้นี้ของจีนใช่ไหมมีของไทยด้วยมีของหลายชาติเลยคุณผู้ชมครับซึ่งทางด้านรอยเตอร์อ้างอิงข้อมูลบอกว่ามีตำรวจไทยก็ออกมายืนยันข้อมูลนี้เช่นเดียวกันนะครับตำรวจไทยก็คือท่านพลตำรวจเอกทัชชัยปิตะนีรบุตรรองผบตรท่านยืนยันข้อมูลนี้เช่นเดียวกันนะว่ามันมีการใช้ตรงนี้มาเป็นแหล่งของแก๊งสแกมเมอร์มีแก๊งชาวจีนเข้าไปใช้พื้นที่ดังกล่าวเพื่อก่อเหตุช่อโกงจริงๆและมีข้อมูลด้วยนะคุณผู้ชมบอกว่านายริมเฮงคนนี้เนี่ยเป็นผู้มีบารมีคอนเน็กชันใกล้ชิดกับทหารระดับบิ๊กรวมถึงชนชั้นนำในเขมรนี่คนนี้ฮะเป็นออกยานี่เรื่องใหญ่เป็นออกยาด้วยออกยาคือออกยามันคล้ายๆอะไรนะตำแหน่งที่ซื้อตำแหน่งซื้อ$500,000ถึงจะเป็นออกยาได้นะฮะถ้าเป็นเนี้ยออกยาก็$1 ล้านครับเป็นอะไรนะเนี้ยออกยาออกยานี่คือ$500,000ถ้าเนี้ยออกยาเนี้ยออกยานี่คือจะสูงกว่าออกยาพนักท่านออกยาซื้อได้ครับก็เงินก็เข้ากระเป๋าฮุนเซนเท่เลยในกัมพูชามีออกยาอยู่ 5,000 กว่าคนโอ้ออกยา 5,000 กว่าคนคนละ500,000ทหารก็เป็นออกยาได้ถ้าจ่ายตังค์ใช่ครับก็อยู่มาวันหนึ่งคุณชินออกยามันเยอะจนฮุนเซนรำคาญเพราะรับเงินเขามาแล้วไงเอาเงินมาตุนใส่กระเป๋าแล้วก็เลยบอกว่าอ้าวระหว่างยศทางทหารกับออกยานี่จะเอาอะไรไอ้คนที่เป็นทหารแล้วอยากเป็นออกยาด้วยไงก็เลยบอกว่าถ้าจะเลือกออกยาก็ออกจากกองทัพไปนั่นแหละก็คือได้เงินเข้ามาแล้วนะฮะนายคนนี้นะครับไม่ธรรมดาเพราะว่าเขาเป็นรองประธานสภาหอการค้าแห่งชาตินะครับแล้วก็ไปประชุมกับอาเซียนนะฮะแล้วก็จะเป็นบิ๊กที่ใหญ่ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เป็นเครือข่ายหนึ่งของคุณเซนนี่แหละแล้วกิจการทั้งหมดที่เขาเอามาแล้วก็ถูกเปิดโปงเนี่ยคนมาวางรากฐานให้จริงๆไม่ใช่เขาเพราะเขาอยู่ในเรียลเอสเตทนะฮะเพื่ออสังหาริมทรัพย์แต่คนที่มาวางรากฐานชายแดนแล้วเขามาเทคโอเวอร์ให้เนี่ยนะครับคือลียงพัฒน์ชื่อคุ้นจังเลยนะลียงพัฒน์ก็พัฒน์สุภาภาชื่อไทยเห็นไหมล่ะแล้วมันจะพ้นชายแดนไปได้ไหมล่ะถ้าตราบใดคนเหล่านี้มันยังอยู่อันนี้คือมนต์ดำหรือเปล่าฮะอาจารย์ชิตวันอันนี้คือมนต์ดำที่ชาวบ้านกำลังพูดถึงหรือเปล่าว่ามนต์ดำอย่างนี้ไงมนต์ดำอย่างนี้ไม่รู้นะมนต์เงินผมกำลังจะมาคอนเน็กกันค่ะแต่ว่าอยากเรียนเพิ่มเติมจากที่ท่านอาจารย์ทรงฤทธิ์ได้พูดมาเมื่อกี้นี้นะคะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยพวกสแกมเมอร์ในประเทศกัมพูชาเนี่ยหน้าฉากเขาก็จะเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์โรงแรมแล้วก็คาสิโนเพราะว่าคาสิโนในกัมพูชาเนี่ยมันถูกกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยคนสนิทของฮุนโตคนสนิทของฮุนเซนเนี่ยก็มีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เป็นพวกออกยาเนี่ยทั้งหมดเช่นคนหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือเฉินอาเลนอันนี้เป็นมือขวาของฮุนโตที่เป็นหลานชายของฮุนเซนที่เราเคยพูดกันไปข่าวที่แล้วนะคะคราวนี้ปกติเนี่ยเขาก็ทำอสังหาริมทรัพย์หมายถึงว่าเป็นประธานบริษัทหลากหลายบริษัทแต่ว่าเบื้องหลังก็คือเอาบริษัทเหล่านั้นที่มันถูกกฎหมายเนี่ยเป็นหน้าฉากแต่ข้างล่างหรือข้างบนเนี่ยก็คือเป็นลังสแกมเมอร์ก็แบบนี้เลยค่ะมีทุกอย่างก็คือไม่ว่าจะทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเหมือนตำรวจเหมือนสถานีตำรวจแล้วก็มีแบงค์หลายๆแบงค์เพื่อให้เป็นเหมือนฐานเวลาโทรไปเวลาคุยที่จะหลอกคนนะคะอาจารย์เคยมีข้อมูลไหมครับว่าจริงๆผมได้รับทราบว่าข้อมูลตัวเลขความเสียหายแล้วกันของประเทศไทยแค่เฉพาะประเทศไทยโดนแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยปีละเป็นหมื่นล้านข้อเท็จจริงนี่อาจารย์ในมุมของนักเศรษฐศาสตร์นี่คือมันเท่าไหร่กันแน่ฮะถ้าของเฉพาะของสหรัฐอเมริกาที่เขาทำตัวเลขออกมารายงานต่อรัฐสภาคองเกรสเนี่ยจะอยู่ที่10 บิลเลียน10 บิลเลียนก็10 บิลเลียนคือ10,000 ล้านเหรียญ10,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อปี10,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐก็ประมาณ300,000 กว่าล้านบาทใช่อันนี้คือเฉพาะคนสหรัฐอเมริกาที่โดนนะคะแค่สหรัฐอเมริกาประเทศเดียวเป็นบิลเลียนใช่นี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาต้อง take action แบบ serious มาก
ในเรื่องสแกมเมอร์ที่กัมพูชาเนี่ยเป็นฐานใหญ่ แล้วเขาก็มีความชัดเจนนะคะว่าอย่างที่ท่านพลเอกรังสีได้เปิดเผยข้อมูลมาว่าเฉินจื้อเนี่ยระบุว่าฮุนเซนเนี่ยเป็นตัวใหญ่มีหุ้นใหญ่ในพวกสแกมเมอร์ใช่ไหมคะแต่คราวนี้ทางการจีนโดยหลิวจงอี้ผู้ช่วยอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีความมั่นคงของจีนเนี่ยเคยมาพูดเมื่อปีที่แล้วว่าตัวใหญ่จริงๆเนี่ยก็คือทางรัฐบาลกัมพูชาคนในรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยรู้เห็นเป็นใจมันถึงทำให้สแกมเมอร์ออนไลน์แล้วก็พวกแก๊งค้ามนุษย์เนี่ยสามารถอยู่ได้ในประเทศกัมพูชาแบบเฟื่องฟูมากค่ะแน่นอนฮะถ้าไม่มีคนในปล่อยผ่านมันจะทำได้เหรอฮะก็เหมือนหลายๆอย่างในประเทศไทยถ้าไม่มีคนที่มีอำนาจหลับตาข้างนึงหรือว่าเข้าไปอยู่ในกระบวนการด้วยมันจะทำได้เหรอฮะยกตัวอย่างเช่นโกงข้อสอบท้องถิ่น เราโยงไปถึงตรงนั้นได้ยังไงทำไมฟังดูแล้วคุณผู้ชมทำไมประเทศไทยคล้ายๆประเทศกัมพูชาแล้วในมุมนี้นะในมุมทุจริตคอร์รัปชันอ่ะแต่ผมว่ามันดีอย่างนะช่วงนี้ยังไงฮะเพราะมันเปิดโปงใช่นะครับคือหลังจากที่มันอยู่ในมุมมืดไงคุณชินเพราะมันอยู่ในมุมมืดมานานแล้วนะเวลาเราเปิดพวกนี้ขึ้นมาแล้วก็กระแสสังคมก็ได้รับรู้แล้วก็ไม่อยากให้มันมีอีกนะครับไอ้ตรงนี้แหละสำคัญก็คือว่าเมื่อเราไม่อยากให้มันมีอีกเราก็ต้องช่วยกันดูแลใช่ไหมครับก็เริ่มจากตัวเองนี่แหละเอามีลูกอยากเป็นเจ้าเป็นนายก็ขอให้เก่งจริงๆอย่าเอาเงินไปซื้อให้ลูกอะไรเงี้ยเป็นต้นนะฮะแม้กระทั่งเอาเงินไปจ้างเข้าโรงเรียนอะไรสารพัดอยากจะเข้าโรงเรียนเราก็มีอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนี่ใช่ไหมครับแต่พอลูกตัวเองเข้าไม่ได้ก็ไปเขาเรียกอะไรนะไปหลอกซื้อไปอะไรนะฮะนำไปจับอะไรสารพัดที่เราเห็นที่ถูกจับอยู่ทุกวันนี้นะครับก็คือผลประโยชน์ไม่ลงตัวนั่นแสดงว่ามันมีเยอะมากคุณชินนะครับแม้กระทั่งโรงเรียนอยากได้ให้ลูกเข้าโรงเรียนที่มีชื่อเสียงใช่ไหมเอาเงินไปบริจาคซื้อรถตู้ซื้ออะไรให้แต่พอมันมีคนอื่นเส้นใหญ่กว่าเอาลูกตัวเองโดนเขี่ยออกนะฮะก็ไปหลอกซื้อซะนะเอาไปจับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นวิธีที่เราจะต้องแก้เรื่องพวกนี้ก็คือว่าถ้าอยากจะแก้เรื่องพวกนี้นะฮะเวลาดำเนินคดีเนี่ยต้องดำเนินคดีทั้งคนที่รับและคนเอาไปจ่ายนะครับไม่ใช่กันมาเป็นพยานเพราะคุณก็คือจุดเริ่มต้นของการทำให้เกิดการคอร์รัปชันเพราะคุณให้สินบนไงนั่นแหละนะฮะคุณผู้ชมครับต่อกันอีกนิดนึงนะฮะนอกเหนือจากการทำเป็นรังสแกมเมอร์แล้วนะครับมีข่าวด้วยนะฮะก็คือเรื่องของการค้าอวัยวะด้วยนะฮะเพิ่มเติมเลยนะครับสื่อญี่ปุ่นเขามีการรายงานนะฮะคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องประเด็นร้อนแรงในญี่ปุ่นเลยนะครับหลังจากที่โยมิอุริชิมบุนนะเป็นหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นได้เปิดโปงขบวนการค้าอวัยวะข้ามชาติโดยสำนักข่าวญี่ปุ่นรายงานว่าผู้ป่วยโรคไตชาวญี่ปุ่นที่ไม่อยากจะรอคิวบริจาคนานซึ่งปกติเนี่ยอาจจะรอนานหลายปีบางทีนี่10 ปี 15 ปีเลยนะครับหากมีเงินหลักล้านสามารถบินไปผ่าตัดเปลี่ยนไตได้ทันทีที่ประเทศกัมพูชาโดยมีทีมแพทย์เป็นชาวจีนเป็นผู้ลงมือผ่าตัดให้นะครับโดยจะคิดค่าใช้จ่ายเบ็ดเสร็จรวมค่าคอมมิชชั่นค่าเดินทางและค่าซื้อไตตกรายละประมาณ30 ล้านเยนหรือราวๆ7 ล้านบาทนะครับบ้านไกลเวลาน้อยผมอาจจะต้องอ่านข้อมูลให้ครบถ้วนอย่างรวดเร็วซึ่งล่าสุดนะฮะในหวังเหวินปินเอกอัครราชทูตจีนประจำกัมพูชาได้ออกมาแถลงการผ่าน Facebook ปฏิเสธข้อกล่าวหานะครับโดยยืนยันว่าเป็นเฟกนิวส์บอกว่าจากการตรวจสอบไม่พบว่ามีแพทย์ชาวจีนคนใดเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการผ่าตัดปลูกถ่ายไตที่โรงพยาบาลในกรุงพนมเปญเลยตามที่สื่อญี่ปุ่นกล่าวอ้างเขาบอกงี้มันเฟกนิวส์อย่างไรก็ตามทางสถานทูตจีนไม่ได้ระบุเพิ่มเติมว่าได้มีการติดต่อชี้แจงโดยตรงกับสื่อญี่ปุ่นรายนี้หรือไม่ที่น่าสังเกตคือสื่อกัมพูชาอย่าง Khmer Times ก็นำเสนอข่าวที่สถานทูตจีนออกมาปฏิเสธเรื่องนี้เช่นเดียวกันแต่กลับไม่มีท่าทีหรือคำอธิบายใดๆจากฝั่งรัฐบาลกัมพูชาเลยนะครับตกลงแล้วประเทศของตนเองเป็นแหล่งค้าอวัยวะจริงหรือไม่ทั้งสองท่านคิดว่ากรณีนี้มีมูลความจริงมากน้อยแค่ไหนครับเอาตรงๆอาจารย์ชิตวันเขาก็บอกเขาไม่มีสแกมเมอร์นะต่อก่อนหน้านี้ใช่แต่กลายเป็นว่ามีสถานีตำรวจมีแบงค์เบิ้งที่เป็นของปลอมเต็มไปหมดเลยสุดท้ายก็ต้องยอมรับความเป็นจริงค้าอวัยวะอาจารย์พอมีข้อมูลไหมฮะคือมันเป็นเศรษฐกิจมูลค่าสูงมากเลยนะฮะใช่ค่ะแล้วก็ต้องเรียนว่าคนกัมพูชาไม่เคยยอมรับอยู่แล้วนะคะว่าประเทศตัวเองมีอะไรคืออันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าไม่รู้หรือว่ารู้แล้วไม่อยากจะยอมรับเพราะว่าอะไรถ้าเกิดว่าเราดูข่าวต่างประเทศของรอยเตอร์แล้วก็ของThe Japan Times วันนี้ที่เขาออกมาเรื่องเมื่อกี้ที่เราพูดกันไปก็คือเรื่องลิมเฮงกรุ๊ปนะคะที่โอซาเมด
ที่เอาเป็นแหล่งรังสแกมเมอร์เนี่ยจะเห็นชาวกัมพูชาเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์เยอะมากไปด่ารอยเตอร์ที่เขาออกข่าว คือคุณไม่ฟังอะไรเลยนะแบบนี้มันก็จะทำให้ถูกแต่อาจารย์คิดว่าบางทีมันก็คนกัมพูชาเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยก็ไม่ใช่คนโง่นะคะคือรู้แต่ไม่เขียนออกมาแต่มันจะมีกระบวนการ I.O. จากรัฐบาลฮุนเซนด้วยนะที่มาทำ I.O. เพื่อปั่นสร้างกระแสในหมู่ชาวกัมพูชาเนี่ยว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นประเทศไทยต่างหากแล้วก็ไปที่อาจารย์อ่านมีการเขียนอย่างนี้ด้วยค่ะว่ารอยเตอร์ทำไมยูไม่ไปด่าประเทศไทยเนี่ยไปเชื่อประเทศไทยได้ยังไงไปด่ารอยเตอร์ค่ะอันนี้ก็คืออย่าทำอย่างนี้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวชาวโลกเขาจะรู้ว่าชาวกัมพูชาเป็นยังไงนะคะเขารู้แล้วฮะรู้เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะก็ตรงนี้ก็เลยจะเรียนเมื่อกี้ที่คุณทินพูดมาใช่ไหมคะว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับที่เมื่อกี้ประเด็นที่คุณดินทำเรื่องนี้ป่ะอวัยวะเรื่องมันมีจริงหรือเปล่าขออภัยก็คือคือตรงนี้ UNODC เคยทำรายงานที่มันเผยแพร่ออกมาแล้วนะคะว่าแหล่งสแกมเมอร์เนี่ยหรือก็คือพวกบ่อนคาสิโนแถบโดยเฉพาะแถบชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยเป็นแหล่งที่ตั้งแต่ปี 2557 เป็นต้นมาเนี่ยมีทั้งเรื่องยาเสพติดมีเรื่องการขนย้ายเงินผิดกฎหมายมีทั้งเรื่องการฟอกเงินนะคะการค้าสัตว์ป่าการค้ามนุษย์การค้าประเวณีแล้วก็พอมันมีการค้ามนุษย์มันก็จะมาที่การค้าอวัยวะนะคะมันรวมอยู่ด้วยกันแล้วตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ปราบยากเพราะอะไรเพราะมันกำลังจะเข้ามาในประเทศไทยด้วยเพราะว่าธุรกิจที่เป็นสีดำมนต์ดำพวกนี้มันจะมาในประเทศที่มีการทุจริตคอร์รัปชันสูงแล้วประเทศกัมพูชาเนี่ยมีการคอร์รัปชันที่สูงเกือบที่สุดในโลกแล้วนะคะอันนี้จากที่องค์การระหว่างประเทศเขาจัดอันดับไว้ประเทศไทยอยู่อันดับที่116ก็คือวิ่งเข้าไปหากัมพูชาแล้วเพราะอะไรเพราะว่าการคอร์รัปชันที่สูงเนี่ยมันเป็นรากเหง้าทำให้กลไกการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยไม่สามารถที่จะบังคับใช้ได้ในทางปฏิบัติเพราะฉะนั้นไอ้พวกธุรกิจสีดำธุรกิจสีเทาเนี่ยมันก็จะอยู่ในกัมพูชาเป็นเรื่องปกติแล้วถ้าเกิดประเทศไทยไม่ปราบไม่ล้างบางเรื่องการคอร์รัปชันมันก็จะมาอยู่ในประเทศไทยด้วยค่ะก็เพราะมนต์ดำครับอาจจะเข้ามาอยู่ในประเทศไทยอาจารย์ทรงฤทธิ์จริงๆเรื่องนี้มันมีมา20 กว่าปีแล้วไอ้เรื่องค้าอวัยวะเนี่ยนะใช่โอเคนะครับเพราะฉะนั้นไม่ประหลาดใจใช่ไหมเรื่องนี้ไม่ประหลาดใจฮะแต่มันก็เป็นสิทธิ์ของทูตจีนที่จะปฏิเสธว่าไม่มีหมอมานะครับแล้วถ้าเขามาทำผิดเขาจะแจ้งไหมจริงไหมฮะในทางกันจริงในทางข่าวนะครับในกัมพูชามันมีโรงพยาบาลที่ทำเรื่องนี้ด้วยซ้ำอยู่แล้วในภาษาคาแมร์เขาจะออกเสียงว่าเพรียเมียเลียเพรียเมียเลียแปลว่าพระมาลาเป็นชื่อโรงพยาบาลและเป็นโรงพยาบาลของทหารที่ทำเรื่องนี้ใช่มีมานานแล้วโอเคจบ แค่นี้แหละมีมานานแล้วส่วนประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะไปต่อนิดนึงนะครับ1มีทหารนอกแถวกัมพูชากำลังคิดรวมตัวกันเพื่อที่จะโค่นอำนาจยึดอำนาจของฮุนเซนจริงหรือไม่ข้อที่1อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะพูดเพิ่มเติมคุณผู้ชมครับก็เป็นประเด็นสังคมที่ไม่เกี่ยวกับเขมรนะครับแต่อยากจะพูดกับทั้งสองท่านก็คือถกเถียงกันในสังคมกรณีที่รัฐบาลจะจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้สูญเสียและได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ไฟไหม้โรงเบียร์ครับแบ่งออกเป็น2เสียงหนึ่งบอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมต้องเอาภาษีของประชาชนไปจ่ายทั้งที่มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวคุณก็ไปไล่ตามกระบวนการเนี่ยเจ้าของก็ไปรับผิดชอบสิมีประกันก็ใช้ประกันสิทำไมรัฐบาลต้องไปจ่ายแต่อีกส่วนหนึ่งก็มองว่าก็เพราะว่าหละหลวมไงรัฐหละหลวมในการที่จะไปป้องกันเหตุมันเป็นภัยพิบัติสาธารณะเพราะฉะนั้นรัฐก็ต้องมีส่วนร่วมด้วยเดี๋ยวมาวิเคราะห์2ประเด็นนี้สุดท้ายทิ้งท้ายแต่ผมขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้นิดนึงนะฮะมอบของให้กับแขกรับเชิญของทั้งสองท่านก่อนนะครับนี่ครับเม็ดอมซิงค์พลัสครับผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมอบให้อาจารย์ชิตวันก่อนนะครับอาจารย์ทรงฤทธิ์ครับขอบคุณครับนี่นะฮะคุณผู้ชมครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นเรื่องของรัฐจะจ่ายเงินเยียวยากับผู้สูญเสียจากเหตุไฟไหม้โรงเบียร์นะครับก็ฝากข้อความเข้ามาคิดเห็นอย่างไรนะครับหรืออยากจะถกอะไรยังไงฝากเข้ามาตอนนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตไปต่อครับนี่คือ
ยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะครับมอบให้ท่านละ1แพ็คนะครับแต่วันนี้ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณอ้วยอันโอสถนะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่น้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับคุณผู้ชมครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีนะครับกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมนะครับจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดนะครับได้หลากหลายเมนูเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับหาซื้อได้ง่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อช่องทางออนไลน์ที่ Shopee Lazada Tops ออนไลน์และ Macro Pro นะครับมีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดียวแบบแพ็คและยกลังนะครับแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนะครับขอบคุณทิพรสนะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับอันไหนนะครับโบโอเคผมอยากให้ทาสแมวทั้งหลายฟังทางนี้แต่ผมจะไม่ยืนยันแต่ผมเชื่อว่ามันอร่อยก็คือเลือกอาหารแมวสักมื้อมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับวันนี้ขอแนะนำอาหารแมวเหมียวเหมียวครับอีก1ตัวช่วยสำหรับคนรักแมวนะครับเหมียวเหมียวอร่อยมีประโยชน์สารอาหารครบถ้วนและสมดุลนะครับถูกใจเหมียวครับให้ทุกมื้อของน้องแมวเป็นมื้อแห่งความสุขที่คุณมั่นใจได้หาซื้อได้ที่ร้านเพชช็อปและห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศผมมั่นใจครับว่ามันอร่อยครับเขาทดสอบมาแล้วเขาลองมาแล้วเหมียวเหมียวนะครับเขาลองมาแล้วหมายถึงว่าคนที่ผลิตลองมาแล้วเขาลองให้แมวแล้วก็เขาดูปฏิกิริยาของแมวแล้วแมวก็ปฏิกิริยาบอกว่าอร่อยผมเชื่อว่าต้องมีการทดลองมาแล้วมันอร่อยแล้วสารอาหารดูดิผลิตจากเนื้อสัตว์แท้โอเมก้า3วิตามินอ e นะครับพรีไบโอติกมีครบครับเพราะฉะนั้นทาสแมวทั้งหลายลองดูนะครับอาหารแมวเหมียวเหมียวเราไม่ต้องลองอาจารย์สมฤทธิ์ไม่ต้องมองหน้าผมเหมือนอยากจะให้ผมลองไงผมเลี้ยงแมวอ๋อฮะอาจารย์เลี้ยงแมวเวลาซองยาวๆใช่ไหมเวลาเราเปิดปุ๊บเนี่ยแมวเขาจะวิ่งมาเลยนี่ของจริงว่าอร่อยใช่ไหมถึงรู้ว่าอร่อยโอเคแต่ไม่เคยชิมนะแต่ดูปฏิกิริยาแมวไงเขาจะวิ่งมานอนบนตักเลยนี่รู้จริงนะครับเพราะเลี้ยงแมวนะครับแล้วอายุยืนด้วยนะเพิ่งตายไปเมื่อ2 วันที่แล้วนั่นไงอายุยืนแต่เมื่อเดี๋ยวอาจารย์ชิตวันอายุยืนด้วยนะแต่แมว17 ปี17 ปีเทียบกับคน90โอเคนะอาหารแมวเหมียวๆนะครับลองดูนะครับต่อกันที่เพราะห้องน้ำที่ดีนะฮะสะท้อนถึงภาพลักษณ์และรสนิยมที่ดีนะครับแอป Zero ผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถปัสสาวะชายครับที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของคุณให้หอมสะอาดมีระดับนะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรมร้านอาหารนะฮะและทุกครัวเรือนครับมีให้เลือกใช้แบบทั้งแผ่นชีตแบบก้อนและแบบแขวนสำหรับสุภาพสตรีนะครับคุณผู้ชมครับเรามาสร้างความประทับใจด้วยความสะอาดและกลิ่นหอมเลือกกลิ่นที่ดีกว่าให้กับห้องน้ำนะครับด้วยแอป Urinal นะครับหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ thailandpostmart.com thailandpostmart.com นะครับไปที่ร้าน Thai Detergent Shop นะครับ Thai Detergent Shop ครับขอบคุณมากๆครับแอป Urinal ครับมอบให้กับทั้ง2ท่านนะครับท่านละ2แพ็คครับอาจารย์ชิตวานอาจารย์สวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับและนี่ฮะนวัตกรรมใหม่คุณผู้ชมตอนนี้นะครับคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆได้เลยเพราะอะไรนะฮะอาจารย์ชิตวันอ่านคอมเมนต์ของท่านได้อาจารย์ทรงฤทธิ์อ่านคอมเมนต์ของท่านได้นะครับและผมก็อ่านคอมเมนต์ของท่านได้เช่นเดียวกันเพราะว่านี่คือนวัตกรรมใหม่ BrainTech Tri-Screen นะครับเป็นจอเสริมสุดล้ำสามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆเลยนะครับแสนง่ายเลยนะฮะเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับและน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกกดเข้าไปที่หน้า Facebook ใน Facebook นะฮะ Tero Digital อย่าพลาดตอนสั่งซื้อครับใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่วันนี้วันที่16ถูกไหมฮะ16 กรกฎาคมวันหวยออกใครถูกหวยอะไรยังไงบอกผมหน่อยเพราะว่าในสตูดิโอของเรานะครับมีพี่ๆน้องๆพนักงานจูโฟมโบถูกรางวัลอาจารย์ชิตวันอาจารย์ทรงฤทธิ์คำนี้เรามีคนเลี้ยงข้าวแล้วคุณผู้ชมทั้งไหนถูกลอตเตอรี่หรือถูกหวยอะไรยังไงก็ทักทายกันหน่อยนะครับแต่ขออนุญาต2ประเด็นหลักๆจะทิ้งท้ายในช่วงรายการของถกไม่เถียงนี้นะครับคุณผู้ชม 1. มีข่าวว่าทหารนอกแถวของกัมพูชากำลังเตรียมตัวร่วมกันนะครับจับเป็นกลุ่มเป็นก้อนเพื่อที่จะเข้าไปยึดอำนาจคุณเซนมีมูลแค่ไหนครับอาจารย์ทรงฤทธิ์ เป็นไปได้แต่ก็ยาก
นะครับคืออย่างนี้คุณทินฮุนเซนเนี่ยใหญ่ขึ้นมาได้ทุกวันนี้คือกำจัดคนอื่นนะครับไม่ใช่เพิ่งทำครับเพราะว่าเขาจะถูกกำจัดเขาก็เลยต้องกำจัดคนอื่นก่อนปี1994ก็มีความพยายามอยู่ครั้งหนึ่งนะครับแล้วคนที่เป็นหัวหน้าขบวนที่มันแย่ไปกว่านั้นก็คือว่าเป็นพระอนุชาของเจ้าลนฤทธิ์คือเจ้านโรดมจักรพงศ์ซึ่งทุกวันนี้อยู่ในกรมหลวงตำแหน่งที่ใหญ่ที่สุดในวังตอนนี้รับใช้ฮุนเซนเพื่อที่จะโค่นพี่ชายตัวเองแล้วแต่แม่ทัพของจริงเนี่ยเขาชื่อว่าสินสองสินซองถ้าอ่านแบบคแมร์แต่เราอ่านสินสองเนี่ยถูกจับได้แต่แหกคุกออกมาได้ก็เพราะว่าอะไรมันคือกระบวนการที่อยู่ในพรรคประชาชนเดียวกันครับฮุนเซนหักหลังเขาเพราะว่าถ้ารู้ว่าคือพรรคประชาชนมันไม่พอใจผลการเลือกตั้งที่แพ้พรรคฟุนซินเปกปี1993ครับก็เลยเคลื่อนขบวนจะมายึดอำนาจแต่ความลับมันมาแตกก็คือว่าถ้ายึดอำนาจครั้งนั้นสำเร็จนะครับเขาจะปลดฮุนเซนแล้วคนที่จะขึ้นมาแทนฮุนเซนคือซอเข็งนะฮะมันก็เลยฮุนเซนก็เลยไปบอกลนฤทธิ์เราต้องจับมือกันนะต้องกำจัดกบฏเที่ยวนั้นก็เลยกลายเป็นกบฏสินสองก็หนีมาอยู่เมืองไทยถึงที่สุดก็คือถูกไทยส่งกลับไปแต่ก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษก็ตายไปแล้วนะครับนั่นคือคนแรกคนที่สองถัดมาเนี่ยก็ถูกโยกหมดเลยนะโยกหมดเลยเพราะฉะนั้นคนทั้งหลายที่มันเป็นฝ่ายตรงข้ามฮุนเซนโดยเฉพาะอย่างยิ่งปี 2018 เนี่ยฮุนเซนกำราบหมดเลยแล้วเอาคนของตัวเองไปอยู่ทุกเหล่าทัพกลุ่มที่ถูกสอยออกไปเนี่ยทุกวันนี้ถูกเชิดหลายคนนะเกกิมยานพลเสลินกิมกุลอะไรพวกนี้นะฮะพวกนี้ยังอยู่แต่ลอยขาลอยละทุกวันนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีบารมีนะฮุนเซนทำได้ทุกวันนี้ก็เพราะว่ามี BHQ ถ้าไม่มี BHQ เนี่ยถูกตลบหลังได้ทุกเมื่อเพราะกลไกในกองทัพมันไม่ใช่เอกภาพของฮุนเซนถึงคุมกำเนิดกองทัพไม่ให้โตนะครับอาวุธยุทโธปกรณ์งบประมาณก็จำกัดลองคิดดูทั้งกระทรวงกลาโหมปีละ$750 ล้านสหรัฐแต่ BHQ เกินกว่า$1,000 ล้านสหรัฐมันก็เลี้ยงเพื่อปกป้องตัวเองกองกำลังพิทักษ์ฮุนเซนนะครับ BHQ เขาเรียกมันมาจากคำว่า Bodyguard Force Headquarters นะฮะพอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บนั่นแหละที่ผมบอกว่ามันทำยากก็เพราะว่าฮุนเซนคือคนที่มีกำลังตัวจริงมากที่สุดและอยู่ในเมืองส่วนพวกกองทัพเหล่าทัพทั้งหลายเนี่ยก็กระจายกันไปตามท้องถิ่นตามพื้นที่ตามอะไรแต่อาวุธยุทโธปกรณ์ไม่ครบมือเหมือน BHQ งั้นก่อนที่ผมจะไปที่อาจารย์ชิตวันนิดเดียวครับถ้าจะโค่นเขาจริงๆมันต้องมีคนข้างในที่ร่วมมือด้วย BHQ ผมพูดอย่างนี้ได้ไหมฮะก็คงยากฮุนเซนดูท่านฮุนเซนดูรายการอยู่ขั้นอาจจะต้องระวังคนใกล้ตัวนะครับ BHQ เนี่ยเผลอๆเขาอาจจะแบบว่าเขาอาจจะดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณทำเนี่ยเฮ้ยกับประเทศชาติมันไม่ใช่แล้วผมเชื่อว่าต้องมีสักคนหนึ่งใน BHQ ที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วเราต้องทำเพื่อชาติเพราะว่า BHQ เนี่ยฮุนเซนเลือกเองโอเคทุกคนนะครับแล้วก็ผบ.ทุกวันนี้ก็คือฮิงบุญเฮียงโอเคฮิงบุญเฮียงเนี่ยคือมือสังหารของฮุนเซนแล้วเขาคงไม่สังหารฮุนเซนเพราะเขาเดินตามหลังฮุนเซนแล้วเขาก็ได้ดีเขาเดินมาตั้งแต่ปี 2528โอเคนานไหมนานแหละจากทหารตัวเล็กๆทุกวันนี้ถ้าจะพูดถึงอำนาจในเรื่องทางทหารฮิงบุญเฮียงใหญ่ที่สุดครับเอาเป็นว่าเราคงไปกัมพูชาไม่ได้แล้วแต่มีข่าวอันนึงโดยเฉพาะผมBHQ มันเคยมีถึง 35,000 กว่าคนครับตอนนี้ผมไปดูอันนี้มันเป็นรายงานลับๆของทหารนะครับCIA บอกว่าเหลืออยู่แค่10,000 ต้นทำไมฮะมันไม่มีเงินจ้างอาจารย์ชิตวันอันนี้มันสะท้อนภาพเศรษฐกิจของเขาเลยนะเพราะว่าปิดด่านเงินเทาหายต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่าคือถ้าพูดเองเนี่ยชาวกัมพูชาก็จะบอกว่าเฟกนิวส์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องขอบอกอย่างนี้ค่ะ IMF เนี่ยเพิ่งออกรายงานออกมา International Monetary Fund โอเค IMF ว่าประเทศกัมพูชาเนี่ย
เศรษฐกิจแย่มากถึงมากที่สุดหนึ่งก็คือภาวะเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นปีที่แล้วอยู่ที่ 2.5% ตอนนี้เพิ่มขึ้นไปอยู่ 5.6%เกือบ2 เท่าเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าไอ้ที่บอกว่าราคาสินค้าและเงินเฟ้อก็หมายความว่าราคาสินค้าและบริการเนี่ยมันแพงขึ้นมากๆแต่เงินของชาวกัมพูชาเนี่ยคือน้อยมากนะคะรายได้เฉลี่ยของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,700 ดอลลาร์สหรัฐก็คือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 5,000 กว่าบาทของประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ 7,000 ดอลลาร์สหรัฐก็ประมาณ 22,000 บาทอันนี้คือพูดถึงเวลารายได้เฉลี่ยของประชาชนเขาจะอยู่ที่ประมาณเดือนละประมาณ 5,000 บาทเดือนละนะก็คือน้อยมากๆนะคะแต่คราวนี้ประเด็นมันก็คือว่าเนี่ยพอยิ่งราคาสินค้าและบริการมันเพิ่มสูงขึ้นมากๆคนกัมพูชามันก็เลยมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารค่าเดินทางแล้วก็อื่นๆเพราะฉะนั้นตอนนี้ชาวกัมพูชาเนี่ยอยู่ในภาวะที่วิกฤตมากแม้ว่าทางฮุนเซนจะบอกว่าเศรษฐกิจยังดีแล้วก็ยังไม่รวมที่ Prince Bank Panda Bank ล้มลงใช่ไหมคะคราวนี้ประเด็นที่เมื่อกี้ได้พูดมาเนี่ยค่ะก็คือท่านอาจารย์สงรีบอกว่าเขาไม่มีการปฏิวัติฮุนเซนแน่นอน BHQ แต่ก็อยากเรียนนี้ค่ะว่ายังไงพวก BHQ เนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าฮุนเซนเนี่ยต่อให้ตอนนี้ไว้ใจเขาต่อไปก็อาจจะหักหลังเขาก็ได้เพราะฉะนั้นตัวเขาก็ต้องถ้าเขามีอำนาจเขาก็อาจจะหักหลังฮุนเซนก็ได้นะคะรวมถึงเราก็ต้องอย่าลืมว่าสหรัฐอเมริกาเขาก็อยากได้ผลประโยชน์ในเขมรแต่เขาไม่ได้ชอบฮุนเซนเขาเชียร์สมรังสีส่วนทางจีนก็รู้อยู่แล้วว่าฮุนเซนเนี่ยเคยอยู่เบื้องหลังการฆาตกรรมคืออุบัติเหตุปี 2018 ที่ตอนนั้นพรรคคุณซินเปกโดยเจ้ารณฤทธิ์เนี่ยกำลังออกหาเสียงใช่ไหมคะช่วงการเลือกตั้งในปี 2018 โดยเราก็ทำให้พอลล่าก็คือภรรยาของเจ้านฤทธิ์เสียชีวิตแต่ว่าเจ้านฤทธิ์ก็ได้รับบาดเจ็บหนักแล้วก็ไปเสียชีวิตอีก3 ปีต่อมาก็คือในปี 2021 เพราะฉะนั้นตรงนี้ทางการจีนรู้อยู่แล้วคราวนี้จีนก็อยากได้ผลประโยชน์ในเขมรแต่ก็ไม่ชอบฮุนเซนเพราะรู้ว่าเป็นคนยังไงเพราะฉะนั้นจีนก็น่าจะสนับสนุนเจ้าจักราวุธนะคะอันนี้คือดูจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาหลายอย่างเพราะฉะนั้นที่บอกว่าจะไม่โดนปฏิวัติมันก็มีปัจจัยหลายอย่างที่อาจจะโดนปฏิวัติโดยตัวเองไม่รู้ตัวก็ได้ค่ะจะเสริมอะไรนิดนึงไหมฮะนิดนึงเดี๋ยวผมจะไปประเด็นสุดท้ายคือประเทศนี้มันหักหลังกันได้ตลอดขอบคุณมากอาจารย์แต่ว่าพูดได้ชัดเจนคือเราต้องดูไอ้ BHQ มันเดินตามหลังคุณเซนมาตลอดนะครับมันก็คือหล่อเลี้ยงกันมาแล้วทุกคนก็อยู่ดีกินดีนะฮะวงตระกูลก็ดีที่ดินก็เยอะแยะมากมายนะครับเว้นแต่ว่าฮุนเซนไม่อยู่ครับโอเคมันอีกเรื่องนึงละอาจจะเป็นได้ก็ฮิงบุญเฮียงก็อาจจะยึดอำนาจตัวเองขึ้นมาใหญ่ก็เป็นไปได้แต่เขาไม่มีฐานทางการเมืองเพราะเขาคือมือเพชฌฆาตฮิงบุญเฮียงนี่คือคนที่ขว้างระเบิด4 ลูกใส่สมรังสีโอเคที่เคยเล่าให้ฟังนั่นแหละนะฮะก็ถ้ามันยึดอำนาจมันก็คงอยู่ไม่ได้นานนะเพราะว่ามันไม่มีบารมีอันใดครับมีแต่เวรกรรมแล้วก็รู้อย่างเดียวฮะผมว่าฮุนเซนเองก็ร้อนๆหนาวๆอยู่เหมือนกันนะฮะอายุขนาดนี้แล้วยังต้องออกมาเดินสายออกมาเพื่อที่จะสร้างภาพออกมาเพื่อที่จะพยายามประคองอำนาจแบกลูกตัวเองด้วยฮุนมาเนตถูกต้องไหมฮะก็ที่เดินสายอยู่ทุกวันนี้ก็คือไปสั่งไม่ให้แตกแถวต้องเชื่อฟังลูกฉันต่อไปและตอนนี้ฮุนมาเนตเนี่ยก็จะได้รับการยกย่องเชิดชูเป็นคนที่เสียสละเพื่อประเทศชาติขนาดเหนื่อยยากลำบากแค่ไหนผมก็ไม่ได้ย้อมมาตั้งนานแล้วนะไม่มีเวลาย้อมผม อะไรประมาณนั้นนะฮะก็กลายเป็นว่าเป็นการเรียกร้องคะแนนสงสารไปด้วยในเวลาเดียวกันก็พ่อแม่พี่น้องชาวกัมพูชานะครับผมไม่ได้มีอะไรกับพวกคุณนะฮะแต่คงรอดูนะฮะว่าผู้นำของท่านที่ท่านอยู่ภายใต้การปกครองของเขามาหลาย10 ปีนะฮะหวังว่าความจริงบางอย่างบางมุมเนี่ยเอาไปพิจารณาดูนะครับที่เราเล่ากันแล้วก็ลองไปดูนะว่าโลกข้างนอกมาไปถึงไหนยังไงผมเชื่อว่าตอนนี้น่าจะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นนะครับเราก็ติดตามกันต่อไปนะครับสุดท้ายครับเป็นประเด็นร้อนที่ไม่ได้เกี่ยวกับกัมพูชาแต่ว่ามันเป็นประเด็นร้อนที่สังคมถกเถียงกันอยู่กรณีรัฐบาลจะจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้สูญเสียและบาดเจ็บจากเหตุการณ์ไฟไหม้โรงเบียร์เนี่ยฮะคุณผู้ชมครับที่เพิ่งเกิดขึ้นนะฮะเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับซึ่งในประเด็นนี้คุณผู้ชมอาจารย์เบียร์คนตื่นทำมองว่าความรับผิดชอบทั้งหมดควรตกอยู่กับเจ้าของสถานประกอบการไม่ใช่หน้าที่ของภาครัฐที่ต้องมารับผิดชอบนะฮะเอาฟังอาจารย์เบียร์บางช่วงบางตอนหน่อยครับถามความเห็นว่าสมควรไหมที่จะเอาเงินจากภาษีประชาชนกองกลางของรัฐบาลไปอุดหนุน
ให้กับคนที่เสียชีวิต อาจารย์ว่ามันก็ดีแหละมันก็เป็นเมตตาดี แต่คำถามคือเงินมันเป็นภาพรวม มันควรจะเอาไปใช้ในสิ่งที่เกิดประโยชน์ กับบุคคลที่ได้รับอุทกภัย เหตุเพศภัย ภัยสงครามที่มันเป็นภัยพิบัติระดับมหาภาคคือระดับประเทศ แต่กลุ่มคนเหล่านี้เป็นกลุ่มคนที่เขาขวนขวายในการไปตั้งอยู่บนความประมาทการเสียชีวิตเป็นเรื่องที่ควรแสดงความเสียใจ แต่เรื่องการเยียวยาเป็นคนละเรื่องกัน ไม่มีใครให้อยากเกิดการสูญเสีย แต่เงินภาษีประชาชนควรเอาเกิดประโยชน์กับคนทั้งประเทศ ไม่ใช่กลุ่มก้อนใดกลุ่มก้อนหนึ่งและอย่างหนึ่งผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่อยากช่วยเหลือหรือไม่ให้ใครช่วยเหลือครอบครัวแต่การเยียวยาคนเป็นเรื่องของใครเจ้าของร้านเพราะฉะนั้นอาจารย์จึงบอกว่าเวลาจะพิจารณาเงินอะไรก็แล้วแต่มันต้องพิจารณาตามความเป็นจริงว่ามันสมควรหรือเปล่าเพราะคนเหล่านี้ไปเที่ยวเองไปหาความประมาทเองไปสร้างความมึนเมาให้กับตัวเองไปเที่ยวเล่นนะพูดง่ายๆไม่ได้ไปสร้างประโยชน์หรือไปสร้างคุณงามความดีอะไรแค่ไปเที่ยวเล่นเพราะนั้นมันไม่ใช่เหตุผลที่จะเอาเงินภาพรวมของรัฐบาลมาเยียวยากับบุคคลกลุ่มนี้มันต้องเป็นเรื่องของร้านค้าต้องไปเรียกร้องเป็นเรื่องระหว่างประกันต้องไปเรียกร้องเอาในส่วนนั้นเพราะเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องเฉพาะเขาเรียกว่าเฉพาะบุคคลนี่คือมุมของอาจารย์เบียร์คนตื่นทำพูดอย่างนี้นะครับแต่ในอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมครับสังคมและนักกฎหมายบางท่านก็ออกมาโต้แย้งดุเดือดแล้วบอกว่าเหตุการณ์นี้มันคือภัยพิบัติสาธารณะที่เกิดจากความหละหลวมของหน่วยงานรัฐในการตรวจสอบอาคารและบังคับใช้กฎหมายครับรัฐจึงต้องมีส่วนรับผิดชอบอาจารย์ชิดตะวันมองเรื่องนี้อย่างไรครับนักเศรษฐศาสตร์มองเพราะว่าจริงๆถ้าสมมติรัฐต้องเอาเงินมันใครมาจ่ายเงินของพวกเราป่ะครับภาษีประชาชนหรือเปล่าครับค่ะก็แต่ว่าต้องเรียนนี้นะคะว่ามันมีกฎหมายเกี่ยวกับความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ความหมายความว่ายังไงก็คือเหตุการณ์เนี้ยถ้าสมมติว่าทางออกมันตามมาตรฐานที่กฎหมายกำหนดไว้แล้วก็ไม่มีวัสดุอุปกรณ์ที่มันเป็นการละเมิดกฎหมายเนี่ยมันรัฐก็อาจจะไม่ต้องเยียวยาแต่ประเด็นก็คือเหตุการณ์นี้ไฟไหม้อย่างรุนแรงแล้วคนหาทางออกไม่ได้มีสิ่งกีดขวางอยู่เนี่ยมันเกิดจากการที่รัฐก็คือเจ้าหน้าที่รัฐหละหลวมในการตรวจสอบใช่ไหมคะหรืออาจจะไปตรวจสอบเดือนนั้นพอเขาเปลี่ยนแปลงไปก็ไม่ได้มีการตรวจสอบ follow up เพราะฉะนั้นตรงนี้คือรัฐเนี่ยปฏิเสธความรับผิดไม่ได้เพราะฉะนั้นโดยปกติแล้วถ้าไม่จ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้เสียหายก็สามารถที่จะฟ้องรัฐได้และรัฐก็ค่อยไปไล่เบี้ยเอากับเจ้าหน้าที่ถ้าเกิดว่ามันเป็นกรณีการจงใจเช่นมีการทุจริตหรือมีกรณีประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงค่ะก็ชัดเจนในมุมนี้ส่วนคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรในประเด็นนี้อาจารย์สมฤทธิ์คิดเห็นยังไงครับว่าตกลงมันควรจะไปมุมไหนแต่จริงๆก็คืออันนี้มันก็ต้นตอเอาตรงๆถ้าสมมติเกิดมันก็คืออุบัติเหตุคุณทินนะครับก็คือคงไม่มีใครอยากจะไปตายอยู่แล้วแหละถูกต้องครับใช่ไหมฮะแต่ถ้ามองในความเป็นมนุษย์เนาะก็คือเมื่อเขาเจอภัยแบบนี้เนี่ยความเป็นมนุษยธรรมมันก็พึงจะมีนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็คือว่ากฎหมายว่ายังไงก็ต้องโปร่งใสให้กับพวกเขามีสิทธิ์อะไรตามกฎหมายเนี่ยก็ควรจะให้พวกเขาเต็มที่ได้ส่วนใครละเมิดใครเลินเล่อใครประมาทใครไม่ปฏิบัติหน้าที่หรือบกพร่องในหน้าที่แล้วก่อให้เกิดปัญหานี้ขึ้นมาเนี่ยก็ไล่เบี้ยกันก็อาจสามารถเอาไปเฉลี่ยให้ผู้ที่เขารับกรรมโดยที่ตัวเองไม่ได้สร้างไม่ได้ก่อได้นะฮะแต่ก็อย่างว่านะฮะก็คือในสังคมไทยเรามันถ้าเรามองในหลายๆมุมมันก็ต่างกันอยู่แล้วเพราะอาจารย์เบียร์แกก็คงไม่ไปนั่งดื่มเบียร์แต่แกก็ชื่อเบียร์นะฮะก็อะไรประมาณนั้นนะครับก็ในมุมมองของผู้ที่ปฏิบัติธรรมนะฮะมันก็มองอย่างนั้นได้แต่คนที่เขายังไม่ปฏิบัติธรรมก็ยังมีสังคมมีอะไรเนี่ยคือสิทธิ์ในกฎหมายเขามีอะไรก็พึงจะได้ให้กับเขาแล้วก็บวกความเป็นมนุษยธรรมเข้าไปหลักของความเป็นมนุษย์ที่มีเมตตากรุณาปราณีต่อกันนี่แหละก็พึงจะกระทำครับก็เป็นมุมมองนะครับคุณผู้ชมครับแต่ที่แน่ๆตัวเลขของผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นตอนนี้อยู่ที่ล่าสุดอยู่ที่33รายถูกต้องไหมฮะทีมงานน่าจะใช่33รายเพราะวันแรกนี่คือ27ใช่ไหมครับแล้วก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจริงๆเราอยากให้หยุดที่แค่27ตั้งแต่วันแรกนะจริงๆไม่อยากให้มีตั้งแต่ศพแรกเลยด้วยซ้ำนะครับแต่พอมันเกิดขึ้นแล้วเรื่องนี้ก็คงต้องดูอีกยาว33นะฮะ33ท่านส่งกำลังใจแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียแล้วผู้ได้รับผลกระทบนะครับส่วนต้นตอมันเกิดขึ้นเพราะอะไรก็ขอให้เอาจริงเอาจังในการเข้าไป
จัดการแบบจริงจังอะนะครับไม่ใช่ว่าพอเกิดเรื่องสักพักปุ๊บก็เงียบหายไป แต่สังเกตไหมครับนิดเดียวนะผมทิ้งท้ายสั้นๆนะอาจารย์ชิตวันอาจารย์สังเวชสังเกตไหมฮะเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดหลายๆเรื่องใหญ่ๆตอนเนี้ยที่มันเกิดในประเทศไทย แตะไปเสร็จปุ๊บมันมีรากฐานหรือรากเหง้าจากการทุจริตทั้งหมดเลย ใช่ เกือบทุกเคสเลยมันเรียกได้ว่าทุกเคสเลยก็ได้มันที่เป็นข่าวใหญ่ๆนะฮะโกงสอบมาจากอะไรมาจากการทุจริตอันนี้มาจากอะไรฮะอาจจะมาจากการรับสวยนึกออกมาหลับตาข้างหนึ่งให้เปิดไปเป็นร้านอาหารแต่รู้ว่าเปิดเป็นสถานบันเทิงไม่ได้ก็เปิดเป็นร้านอาหารแล้วก็หลับตาไปทางออกไม่เป็นไรหรอกก็หยวนๆกันไปตรวจผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างหยวนๆกันไปจ่ายตั้งใต้โต๊ะปุ๊บจบแล้วมันไม่ใช่เคสแรกใช่แล้วอีกหลายอย่างชายแดนก็เหมือนกัน ใช่ไหมผลประโยชน์มันเยอะเหลือเกินมนต์ดำมันเยอะเหลือเกินก็ต้องจัดการที่ตัวใหญ่ถ้าไม่จัดการตัวใหญ่ก็เดี๋ยวก็เกิดอีกนะคะจัดการได้ไหมฮะตัวใหญ่คะด้วยความเคารพก็ท่านนายกอนุทินตอนนี้ท่านก็พยายามอย่างที่จะบอกว่าจะจัดการเรื่องโกงสอบเนี่ยค่ะก็ถ้า take action ล้างบางจริงๆก็จัดการได้นะคะแล้วไม่ยากด้วยมีกี่รายชื่อหมายเลขอะไรบัตรคนสอบที่จะเอามาให้เขาแก้คะแนนนั่นแหละลดได้เลยมันชัดเจนอยู่แล้วนะเราบอกว่าเราเหนือทางด้านการทหารเหนือกว่ากัมพูชาถูกต้องไหมครับเราบอกว่ากัมพูชาชอบเคลมนู่นเคลมนี่ล่าสุดก็ไปเคลมน้องเนเน่ก่อนหน้านี้ใช่ไหมมีข่าวมาว่าเคลมเนเน่เป็นคนกัมพูชาเคลมหลายอย่างเหลือเกินเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้แต่เอาจริงๆไหมถ้ามาดูแล้วเนี่ยไอ้เรื่องคอร์รัปชันบ้านเราเนี่ยทำไมมันคล้ายคลึงกับกัมพูชาที่พูดแบบไม่อายนะลองดูฮะก็อยู่ในโซนเดียวกัน สอบตกเราสอบตกขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากนะครับอาจารย์ธิรวรรณครับขอบคุณครับสวัสดีครับทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงครับลาผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ